กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยสปอยเมื่อนักล่าเกมขยะหาสู้ในเกมเทพอิทโชทามเริ่มกันที่ชายสวมหน้ากากเลมาซิโอนักมวยปั้มในตำนานในที่สุดก็โค่นเทพมารลงได้ส่วนเจ้าหญิงก็ปลื้มน้ำตาแตกเป็นเพราะคุณเลยเนาะแต่ว่าบักสันลาคุได้ใส่สนนองจอกเข้าไปคมๆเหมือนซาบงบาดมือเฮ้ยเธอนี่แหละคือเทพมารตายกันซะแล้วภาพได้ตัดมาที่พระเอกฮิซึโตเมะลาคุโระเขาคือนักล่าเกมขยะในที่สุดก็เคลียร์เฟขยะได้แล้วโว้ยและกว่าจะเล่นเกมเสร็จก็ถึงเช้าพอดีเขาเลยต้องรีบไปโรงเรียนที่นั่นมีคนรอยกมือดักกวกมือเรียกทรงนี้นางเอกแน่นอนแต่ว่าหนาเสียดายเธอโดนเพื่อนพระเอกปาดหน้าเหมือนฮอนด้าแข่งกับยามาฮ่าหลังจากเลิกเรียนไซกะเลเธอก็ได้ไปที่ร้านขายเกมพอเข้ามาปุ๊บเจ้าของร้านก็แซวว่าแหมเสียใจด้วยนะเขาไม่ได้มานะเจ๊เจ้าของร้านก็บอกว่าคู่ต่อสู้ของเขาคราวนี้คือเกม300บัค3ล้านแถมลาดบอสยังบังคับให้ใส่แต่กกนกางเกงในเขาคงจะใช้เวลาอีกนานกว่าจะเคลียร์เกมเฟขยะได้นะพูดยังไม่ทันขาดคำฮิซึโตเมะคุงก็ได้โผล่มาที่ร้านเพื่อหาเกมขยะอีกครั้งส่วนเลจังนี่สู้หน้าผัวไม่ค่อยได้หายตัวจากนั้นฮิซึโตเมะคุงก็ได้เริ่มสาธยายถึงเกมหมาโคตรหมาโคตรของโคตรของโคตรหมาเลยครับเกมหมามากครับเจมานะก็เบื่อจะฟังเลยแนะนำเกมเทพให้แล้วกันนี่สนใจไหมแชงกิล่าฟอนเทียเกม VR Full Day ที่มีผู้เล่นลงทะเบียนมากกว่า30ล้านนั่นแหละฮะเรียบร้อยพระเอกเสียเงินหลายร้อยประเด็นสำคัญก็คือเลจังก็เล่นเกมนี้ด้วยเจมานะเลยหันมาส่งซิกนี่ชมขนาดนี้แล้วอย่าลืมจับเซิงนะยะเฮ้ยใจเย็นหลังจากที่ซื้อแชงกิล่าฟอนเทียมาบักคิสโตเมะก็ได้มาดูข้อมูลเล็กน้อยแล้วเข้าเกมแม่งเลยพอล็อกอินเข้ามามีอาชีพให้เรียกตั้งเยอะแยะแต่แม่งไม่เหมือนประเทศไทยไม่ให้กูเรียกนายกเลยเฮ้ยไม่ออกอ่ะเขาได้เลือกอาชีพทหารรับจ้างดาบคู่แล้วผู้พเนจรส่วนแฟชั่นนั้นก็มีมากมายแต่งไปแต่งมากลายเป็นกรุ๊ปป่าซาไกแล้วไม่ว่าจะเล่นเกมไหนเขาก็จะตั้งชื่อซันลาคุแต่งตัวเสร็จเข้าเกมมาก็เกิดกลางป่าแบบงงซันลาคุก็งงปกติต้องฝึกสอนก่อนไม่ใช่หรอดูเหมือนว่าบักซันลาคุจะไม่รู้ว่าหากเลือกเป็นผู้พเนจรมันจะเกิดแบบซุ่มแล้วนั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เขามาเกิดในป่าบักซันลาคุเลยต้องเดินเข้าเมืองเพื่อหาจุดเซฟในระหว่างเดินไปที่เมืองในจังหวะที่เผลอกอบลินก็จะแทงเธอข้างหลังและซันลาคุเขาก็หลบได้จากนั้นเขาได้ติดตั้งดาบคู่พร้อมสู้ก่อนจะเกิดต้องโดนเปิดจนดับแล้วด้วยสกิลเพย์ของเขาทำให้จัดการกอบลินได้อย่างง่ายดายพร้อมได้ของดรอปเลเวลอัพอาวุธที่ดรอปมานั้นค่าความทนเหลือแค่ครึ่งหนึ่งทันใดนั้นเองจู่ๆพุ่มไม้ก็สั่นดอกแดกน่าสงสัยจังว่ามีคนซ้ำเต็งกันหรือเปล่าที่ไหนได้เกือบโดนกระต่ายกระซวกคอเขาให้กระต่ายได้หันเข้ามาจู่โจมเขาอีกครั้งแต่ว่าซันลาคุได้รีเฟกวัยรุ่นสวนกลับไปติดคิเต็มเลเวลอัพสกิลใหม่แฟตคอร์เตอร์หรือแพรี่นั่นเองในตอนนั้นเองเขาก็นึกขึ้นได้เล่นมาเป็นชั่วโมงแล้วยังไม่เจอบั๊กเลยโอ้สมแล้วที่เป็นเกมเทพนะน้ำตาจะไหลกูปลื้มชิบหายเลยแต่ว่ากระต่ายตัวนี้นั้นดันไม่มีของดอกซันลาคุนั้นอยากได้มีดสังหารจากกระต่ายมากซึ่งมีดสังหารมีโอกาสดรอปแค่ 5%ซันลาคุเลยฟาร์มมาเลยแม่ง50ตัวจนเวล12ในที่สุดเขาก็ได้มาแล้วดูเหมือนว่าซันลาคุฟาร์มแถวนี้เวลจะไม่ขึ้นแล้วเขาเลยจะกลับไปที่เมืองแต่เมืองที่1นั้นอยู่ไกลเหลือเกินเขาเลยไปเมืองที่2เลยละกันทว่าก่อนเข้าเมืองนั้นมีบอสดักอยู่งูยักษ์จอมเขมือบแนะนำผู้เล่น3คนคนอื่นวิ่งหนีแต่พี่วิ่งใส่จิตวิญญาณดาร์กโซมันคงพลาดตัดภาพมาที่เมืองเริ่มต้นมีเมียมาดักหน้าปากซอยเลจังที่มาดักหน้าปากซอยนั้นรู้แค่ว่าฮิซึโตเมะคุงใช้แค่ชื่อซันลาคุแต่ก็ยังหาไม่เจอกลับมาทางด้านดาร์กโซเพเยอร์ทำให้ฉันสนุกหน่อยเถอะแสงฟ้าเขาได้ใช้แท็บสเต็ปเพื่อหลบและอ่านการเคลื่อนไหวของบอสพร้อมโจมตีสวนกลับไปแต่ดาบหักปักเมียเพื่อนซันลาคุเลยตัดสินใจใช้ของใหม่ที่ได้มาแต่ว่าดันพลาดท่าโดนงูยักษ์พ่นพิษใส่จนทำให้ซันลาคุติดสถานะพิษนี้จะทำดาเมจ1ทุก10วิแต่ยังบ่เจ็บปวดเท่าสถานะโสดที่ถือเขาทิ่มซันลาคุได้เริ่มอ่านเกมแบบกางเกงขาดดากงานนี้หมอไม่รับเย็บดาเมจพิษจะมาทั้งหมดทุก10วิ
หรือก็คือเราเหลือเวลาทั้งหมดแค่4 นาทีต้องโจมตีติดคีอย่างแม่นยำไม่งั้นไม่ทันแถมซันราคุเขายังได้เข้าใจระบบติดคีของเกมนี้การติดคีไม่ได้เกิดขึ้นแบบสุ่มขอแค่โจมตีโดนจุดสำคัญแต่มันก็ยังเล็งยากอยู่ดิซันราคุเลยตัดสินใจใช้สกิลสกูเพียสเพื่อเจาะหนังแข็งๆของงูยักษ์จอมเขมือบและโจมตีเข้าไปซ้ำๆที่จุดเดิมติดคีทุกดอกเพราะว่างูยักษ์ได้ปัดเหยื่อของมันขึ้นไปกลางอากาศพร้อมที่จะเขมือบซันราคุนึกขึ้นว่าพอเคลียร์เฟขยะได้เลยได้ใจไปหน่อยเล่นแบบโนดาเมจสบายๆโดยไม่ต้องใช้ยาเราดันเหลืองและคิดไปแบบนั้นทว่าในขณะที่ซันราคุกำลังจะโดนแดกแต่ก็แหกปากงูยักษ์จอมเขมือบออกมาได้ซันราคุได้รีเฟกไปรุ่นใช้สกิลแฟตคอร์เตอร์สวนกลับไปแพรี่คมๆเหมือนตะบงบาดมือจากนั้นซันราคุได้จับผมงอกๆเอาไว้แล้วใช้สกิลสกูเพียสเจาะเข้าไปที่ดวงตาของงูยักษ์จอมเขมือบปิดฉากบอสสำเร็จซันราคุดีใจมากทำได้แล้วเว้ยเป็นไงล่ะไอ้งูเฮงซวยไปเจาะเลเวลอัพ14แถมมีของดรอปอีกด้วยแต่ว่าสถานะพิษนั้นยังอยู่อ้าวเฮ้ยซันราคุเลยรีบวิ่งไปที่เมืองเพื่อหาจุดเซฟและดันมาเจอคู่รักที่หัดเล่นเกมอยู่หน้าประตูเมืองเมียนั้นกำลังลากหัวโคมๆแต่ผัวห้ามไว้ก่อนเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเมียจ๋าถ้าหากฆ่าผู้เล่นจะมีกระโหลกอยู่ที่ชื่อน่ะเขาคิดว่าน่าจะติดพิษมาเลยบอกให้ซันราคุรีบวิ่งไปโรงแรมเลยซันราคุก็รีบวิ่งกระโดดซาดเหลาทันตายพอดีเกมก็ขึ้นเตือนมาว่าโทษจากการตายสเตตัสลดลงชั่วคราวหลังจากนั้นซันราคุก็ได้ไปหาชุดหาอาวุธแต่ว่าก็ไม่มีอาวุธที่ถูกใจเขาเลย NPC เลยบอกว่าถ้าอยากได้ของที่ดีก็ต้องมีวัตถุดิบที่ดีซันราคุเลยไปขุดแร่ที่วิ่งไม่ได้เขาใช้เวลาอยู่3 ชั่วโมงในการขุดหาแร่เพื่อเอามาให้นายช่างก็บอกว่าสร้างเจ้านี่ได้นะดาบสั้นเขียวขจีเหมือนสีทนได้ NPC นายช่างยังเตือนอีกว่ายามราตรีมันอันตรายเนาะอย่าออกไปไหนเลยพอซันราคุออกมาจากร้านแน่นอนครับหิวตีนไปลุยกันเลยส่วนเลจังที่กำลังตามหาหวานใจเธอก็โชว์เทพปราบบอสวันฮิตตายกลับมาทางด้านซันราคุที่กำลังสู้กับเลดแคปกอบลินซันราคุสัมผัสได้เลยว่าดูเหมือนว่ามอนเตอร์ยามราตรีนั้นจะแข็งแกร่งกว่าปกติบักซันราคุถึงกับอุทานขึ้นมาว่าความแข็งแกร่งของเจ้านี่ไม่แปลกไปหน่อยเหรอแล้วที่แย่ที่สุดคือมันยังเรียกพวกมาเพิ่มอีกแต่ทว่าในตอนนั้นเองซันราคุกลับรู้สึกสนุกและตื่นเต้นกลันใดนั้นพวกกอบลินได้โดนกลานโจมตีปริศนาในตอนนั้นเองซันราคุได้ตระหนักรู้คิดว่าฉันดูถูกเกมนี้เกินไปสนุกกับเกมนี้มากและคิดว่าเกมเทพก็ไม่เร็วเหมือนกันจะบอกว่าติดเลยก็ได้แต่ว่าเกมนี้แชงกิล่าฟอนเทียมันไม่ใช่แค่นั้นเลยในวันนี้ในวินาทีนี้ฉันได้สัมผัสถึงแชงกิล่าฟอนเทียที่แท้จริงเข้าซะแล้วได้พบเจอยูนิคมอนเตอร์ไลคาออนพิชิตลาตีแล้วจำนวนยูนิคมอนเตอร์ที่ถูกกำจัด0ตัดภาพไปที่เลจังที่ยังหาผัวไม่เจอจนในที่สุดเธอก็ได้ข้อมูลจากคู่รักคู่หนึ่งเลจังได้ให้ค่าตอบแทนแล้วรีบไปอย่างเร็วคู่รักที่เห็นตาสัญลักษณ์แขนของเลจังนั้นสัญลักษณ์นั่นมันล่ายูนิคมอนเตอร์ว่ากันว่าในแชงกิล่าฟอนเทียมียูนิคมอนเตอร์ทั้งหมด7ตัวแต่เกือบทั้งหมดไม่มีใครรู้เงื่อนไขการปรากฏตัวเลยอีกทั้งเกมนี้เปิดมาแล้ว1 ปีทั้งที่มีผู้เล่นมากกว่า30 ล้านคนแต่กลับยังไม่มีใครจัดการยูนิคมอนเตอร์ได้เลยสักตัวกลับมาทางด้านซันราคุก็รู้ได้เลยว่าถ้าโดนโจมตีสักทีแม่งตายแน่นอนจู่ๆไลคาออนก็ได้จู่โจมเข้ามาแต่โทษทีรีเฟกไม่รุ่นทันซันราคุได้หัวเราะออกมาเห็นบอกว่าเป็นยูนิคมอนเตอร์แต่ไม่เห็นจะเท่าไหร่เลยนี่ว่าแต่หัวใจนั้นลงไปอยู่ตาตุ่มแล้วเกือบไปแล้วถ้าไม่ได้สกิลจัดแพรรี่คงตายไปนานแล้วแน่ๆในระหว่างคิดอยู่นั้นไลคาออนก็ได้จู่โจมมาเกือบซันราคุหลบไม่ทันจากนั้นซันราคุได้เปลี่ยนอาวุธเอาจริงเลยแล้วกันจนสามารถทำดาเมจติดคีไป1 ครั้งเพราะว่าไลคาออนนั้นยังมีความสามารถในการหายตัวอันนี้เป็นการเดาจากผมเองผมไม่รู้ว่าพระเอกมันสังเกตเห็นหรือเปล่าณช่วงเวลาที่แสงจันทร์ไม่สาดส่องไลคาออนจะหายตัวแล้วปรากฏออกมาในช่วงที่แสงจันทร์สาดส่องลงมาณเวลานั้น
ซาลาคุได้เข้าต่อสู้กับไลคาออนพิชิตลาตีแบบโนดาเมจหลบการโจมตีครั้งแล้วครั้งเล่าไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งทั้งที่ซาลาคุโจมตีติดที่ไปมากกว่า200ครั้งแม้แต่อาวุธวอลปานชอปเปอร์ก็ยังจะพังเสียก่อนทั้งที่ทำถึงขนาดนั้นแต่ไลคาออนพิชิตลาตีก็ไม่มีท่าทีที่จะสยบลงง่ายๆจนทำให้ซาลาคุนั้นคิดว่าจะว่าไปเจ้านี่มั่นใจเลยว่าไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่เราจะท้าทายไว้แต่ถึงอย่างนั้นเขากลับรู้สึกตื่นเต้นยืนการ์ดที่จะเผชิญหน้ากับไลคาออนพิชิตลาตีซันลาคุได้หลบการโจมตีทั้งหมดของไลคาออนแล้วเล็งไปที่ดวงตาทว่าไลคาออนหลับตาหลบดาเมจอ้าวเฮ้ยซันลาคุที่พลาดโอกาสไปแล้วเขาคิดว่าระยะนี้โจมตีไม่โดนแน่ทว่าจู่ๆไลคาออนก็หอนแสงจันทร์ได้หายไปภายใต้เสียงหอนของไลคาออนพิชิตลาตีนั้นซันลาคุไม่สามารถขยับตัวได้ณเวลานั้นแค่ชั่วพริบตาเดียวไลคาออนได้โจมตีซาลาคุจนหมดทางสู้กันเลยเลือดเหลือหนึ่งเพราะว่าค่าความโชคดีที่อาบไว้เยอะซาลาคุได้ตัดสินใจว่าจะลาดบอสหรือเนื้อเรื่องน่ะช่างมันถึงตอนนี้จะไม่ไหวแต่สักวันฉันจะจัดการแกให้ได้จนกว่าจะถึงตอนนั้นอย่าถูกใครจัดการไปก่อนละไลคาออนพิชิตลาตีหลังจากนั้นซันลาคุได้ฟื้นขึ้นมาพร้อมคำสาปของไลคาออนมาร์กิ้งผลของมันก็คือสวมใส่เครื่องป้องกันไม่ได้มอนเตอร์ที่เลเวลต่ำกว่าจะหลบหนีผู้ที่ถูกคำสาปของไลคาออนบทสนทนาของ NPC จะถูกปรับเปลี่ยนบริเวณที่ถูกคำสาปจะต้านทานเวทได้สามารถคลายคำสาปได้โดยคำอธิษฐานของสตรีศักดิ์สิทธิ์หรือเอาชนะผู้ที่มอบคำสาปซันลาคุเขาได้เดินมาท่ามกลางทางตะโกนว่านี่มันโธ่เอ้ยไอเจ็ดแม่โคตรเกมมาเลยใจเย็นก่อนจากนั้นซันลาคุก็ได้มาดูสเตตัสของเขาดูเหมือนว่าแค่สู้กับยูนิคมอนเตอร์ก็ได้ค่าประสบการณ์เยอะพอตัวเลยในตอนนั้นเองได้มีกระต่ายโผล่มาพาไปเจอประตูยูนิคซี่นาริโอบัตรเชิญสู่อาณาจักรแห่งกระต่ายเหมือนซันลาคุเคยได้ยินมาว่าจากที่หาข้อมูลมานะยูนิคซี่นาริโอมีของชั้นเลิศแถมมีแคนจำนวนมากตามหายูนิคซี่นาริโอจนเลียดตาแทบกระเด็นเอาไปลุยเลยละกันพอซันลาคุเข้าไปแล้วมันเพิ่งขึ้นป้ายแจ้งเตือนเลเวลแนะนำ80ว่าซันเอาพระเอกกูเลเวล28เย็ดเคขี้ศักดิ์สิทธิ์หลังจากที่เขาเข้ามาสิ่งแรกที่เห็นก็คือเมืองที่เต็มไปด้วยกระต่ายในตอนนั้นเองได้มีน้องกระตุยชื่อเอมุจังเข้ามาทักเธอนั้นเป็นเหมือน FC ซันลาคุที่สู้กับไลคาออนสุดยอดมากเลยนะคะคุณซันลาคุวิญญาณแห่งวอลปาลึกเชิญเลยค่ะจากนั้นเอมุจังได้นำทางไปพบกับหัวหน้าและบิดไวเอสแล้วภาพได้ตัดมาที่เลจังก่อนที่เลจังจะเริ่มเล่นแชงฟลอร์เจมานะเจ้าของร้านขายเกมได้ป้ายยาเลจังไปว่าคืองี้เนาะปัจจุบันนี้ถ้ามัวแต่รอตัวผู้ระวังนกคาบไปแดกนะยะเพราะงั้นลองแข็งแกร่งขึ้นจนสอนนิสโตเมะคุงได้ดีไหมล่ะเนี่ยเจแนะนำเกมนี้เลยนะและนั่นทำให้เลจังมาเล่นแชงกิล่าฟอนเทียเพื่อตามหาหวานใจเข้าช่วงปิดเทอมฮิซึโตเมะเริ่มหาข้อมูลเกี่ยวกับยูนิคซี่นาริโอของเขานั้นต่างออกไปไวเอสได้เสนอว่าแกสู้กับเจ้าหมานั่นมาใช่ไหมแกมีจิตวิญญาณวอปาน่าดูเลยนี่ถ้าหากแกสนใจฉันจะฝึกให้อย่างดีเลยนะซันลาคุตอบตกลงทันทีขอฝากตัวด้วยครับลูกพี่ไวเอสถูกใจมากที่โดนเรียกว่าลูกพี่จึงบอกให้ซันลาคุเรียกฉันว่าแวดก็ได้จากนั้นลูกพี่แวดก็ได้สั่งให้เอมุจังเป็นผู้ดูแลของซันลาคุเอมุจังก็กล่าวว่าจะพาซันลาคุชมเมืองสักหน่อยแต่ซันลาคุต้องขอตัวไปพักก่อนพร้อมหาข้อมูลเพิ่มทว่าก่อนไปลูกพี่แวดได้สวมปลอกคอแห่งวอป่านคือได้รับค่าประสบการณ์น้อยลงแต่ถ้าเลเวลอัพแล้วก็จะได้แต้มอัพสเตตัสเพิ่มมากขึ้นถึง 2.5 เท่าจากที่ดูเหมือนจะไม่มีข้อมูลเลยซันลาคุนั้นเหมือนจะเป็นคนแรกหลังจากนั้นได้มีเพื่อนที่ชื่อคัตโซชวนมา1-1ในเกมที่มีชื่อว่าท้องผุเกมท้องผุนั้นบั๊กเยอะมากพวกเขาสู้กันแบบใครใช้บั๊กเก่งกว่ากันเมืองชนะระหว่างสู้ซันลาคุก็โดนแขนที่ขาดไปแล้วทำดาเมจจนแพ้ไปจากนั้นพวกเขาก็ได้มานั่งคุยกันซันลาคุก็ได้พูดถึงแชงกิล่าฟอนเทียคืองี้นะตามข้อมูลในบอร์ดมียูนิคมอนเตอร์สุดแกร่งทั้งหมด7ตัวและผู้เล่นที่รู้ชื่อเหมือนจะมีแค่4ตัวนะทว่าฉันเจอหนึ่งในนั้นโดนเล่นงานสะเละเลยและนั่นจึงทำให้บักคัสโซเริ่มสนใจไม่นึกเลยว่าบักซันลาคุที่เล่นแต่เกมขยะจะมาเล่นแชงกิล่าฟอนเทียด้วยแถมบักคัสโซยังส่งเมลไปบอกเจ๊ใหญ่อาเธอร์เพนชูกอนว่าบักซันลาคุเริ่มเล่นแชงกิล่าฟอนเทียแล้ว
ดูเหมือนว่าเจเพนจะเป็นสายสังหารผู้เล่นหรือจะเรียกว่า PK ตัดภาพมาที่ซันลาคุเขาคิดจะฟาร์มเวลก่อนที่ผู้เล่นจะเพิ่มขึ้นอีกเพราะว่าช่วงนี้ช่วงปิดเทอมนะเอมูจังก็จะช่วยอีกแรงเลยขอเข้าร่วมปาร์ตี้เขาก็ตกใจมากที่ NPC ขอเข้าร่วมปาร์ตี้ได้แต่ช่างแม่งละรับเลยแล้วกันเอมูจังเลเวล56นักเวทวอปานอยู่ๆได้มีผู้เล่นเข้ามาเห็นเขาพวกผู้เล่นที่เห็นเอมูจังน่ารักมากก็เลยถามว่าทำยังไงถึงได้มาหรอซันลาคุเห็นท่าไม่ดีรีบแถทันทีว่าคือเป็นการพูดโดยไม่ขยับปากไปแล้วเด้อทางงานนี้ก็ทางไปทางมันทว่าดันโดนถ่ายภาพเก็บไว้ส่วนพวกซันลาคุที่หนีออกมานอกเมืองได้ซันลาคุอยากตรวจสอบมาร์กิ้งที่บอกว่ามอนเตอร์ที่เลเวลต่ำกว่าจะหนีทันใดนั้นก็ได้มีมอนเตอร์ที่วิ่งเข้ามาเห็นมาร์กิ้งแล้วก็วิ่งหนีซันลาคุเลยวิ่งตามไปเก็บแบบ GG Easy เอาละตรวจสอบเสร็จสิ้นเขาได้บอกแผนให้ฟังแผนต่อจากนี้เหมือนจีกี้ให้หมดเป้าหมายคือบอสประจำพื้นที่ Let's go พวกเขาได้มาถึงพื้นที่บอสแต่มองไปทางไหนก็มีแต่บึงย้อนกลับไปซันลาคุรีบเกินจนไม่มีข้อมูลบอสเอมูจังก็บอกว่าบอสชื่อมัดดิค่ะมันจะทำการโจมตีจากพื้นดินเพราะงั้นต้องหยุดการเคลื่อนไหวของมันไว้ค่ะแม่มานี่พระเอกถึงกับทำหน้าบึ้งขะเบิงตึงอยู่ในบึงอีกจู่ๆเอมูจังก็สัมผัสได้คุณซันลาคุมันมาแล้วค่ะซันลาคุได้บอกให้เอมูจังขึ้นมาเกาะบนตัวมันมาแล้วเจ้ามัดเด็กได้ปรากฏตัวออกมาทว่าลักษณะบึงของเกมนี้ถูกบังคับให้อยู่ในสถานะเดินหรือก็คือเจ้านี่กับฉันไม่เข้ากันสุดๆเจ้ามัดดิกได้ดำลงไปพร้อมจู่โจมมาหาพวกซันลาคุในพื้นที่ที่ถูกผนึกความเร็วซันลาคุได้ใช้สกิลที่เพิ่งพัฒนาขึ้นมาใหม่สกิลสไลด์มูฟทำให้เขานั้นหลบมาได้แต่ถึงจะหลบได้เจ้ามัดดิกได้หันกลับมาจู่โจมอีกครั้งปักซันลาคุได้รีเฟกผู้เท่าด้วยสกิลเลเพลคอร์เตอร์สกิลนี้เมื่อปัดป้องการโจมตีจะทำการตอบโต้กลับทันทีซันลาคุก็คิดว่าเริ่มมาไม่กี่วิก็ใช้สกิลป้องกันไป2สกิลแล้วปัญหาก็คือสกิลคูลดาวน์10 วิจะทำยังไงดีณเวลานั้นเจ้ามัดดิกได้พุ่งตรงเข้ามาหาเหยื่อของมันเอมูจังได้ใช้เมจิกเอททำให้เจ้ามัดดิกนั้นหงายท้องปางงางทำได้แล้วค่ะโอ้การช่วยเหลือจากเอมูจังทำให้ซันลาคุคิดขึ้นได้ว่าจริงด้วยในหัวคิดไปแล้วว่าเล่นอยู่คนเดียวแต่ตอนนี้เรามีพวกพ้องเอาละโอกาสมาแล้วผัดเผ็ดปลาดุกเป็นตะแซ่บเอาไว้จับเบิดโอ้ยแม่งเอ้ยยางหยาบถวะทว่ากว่าจะเดินมาถึงเจ้ามัดเด็กได้ลุกขึ้นมาอีกครั้งแล้วเข้าจู่โจมทันทีจังหวะรีเฟกวัยรุ่นซันลาคุได้ใช้สกิลที่พัฒนาขึ้นสไปรัสเอทตอบโต้กลับไปแล้วเขาได้ปีนขึ้นไปบนหัวของเจ้ามัดดิกซันลาคุได้ถามเอมูจังใช้เวทแรงๆได้อีกไหมเดี๋ยวจะใช้เลยค่ะเอมูจังได้เพิ่มบัฟเวทส่วนซันลาคุเขาได้ยั่วเจ้ามัดดิกดิ้นไปดิ้นมาถ้าคิดว่ากินได้ก็กินเลยสิเจ้ามัดดิกได้เปิดปากของมันพร้อมที่จะซดพวกซันลาคุลงท้องแต่ว่าช้าไปแล้วเลย10 วิแล้วสกิลที่รีคูดาวมาพอดีซันลาคุจึงได้แพรี่สวนกลับไปเอมูจังโจมตีต่อด้วยแอดบูทเมจิกเอทจนทำให้เจ้ามัดดิกลงไปหงายท้องปางงังซันลาคุนั้นโดนฟอร์ดาเมจไป8ดาเมจฟอร์ดาเมจคือการตกจากที่สูงแล้วได้รับความเสียหายซันลาคุได้กล่าวชมเอมูคอมโบคอมจอยคอมไมคอมแปตจริงๆเอมูไนท์ช็อตทว่าพอลุกขึ้นมาเจ้ามัดดิกนั้นได้หายไปจู่ๆพื้นรอบๆก็สั่นสะเทือนอย่างหนักซันลาคุเลยนึกถึงคำพูดของเอมูจังมันจะทำการโจมตีจากพื้นดินค่ะเพราะงั้นต้องหยุดการเคลื่อนไหวของมันไว้ค่ะแรงสั่นสะเทือนนั้นทำให้ซันลาคุเคลื่อนไหวไม่ได้เขาเลยตัดสินใจรีบโยนเอมูจังออกไปทำให้เขาถูกซัดขึ้นไปกลางอากาศบักซันลาคุที่ถูกซัดขึ้นไปนั้นคาดว่าถ้าตกลงไป SP หมดหลอดแน่ซันลาคุเขาได้เริ่มนินทาถึงจะเล่น VR มาเยอะก็เถอะแต่ตกจากที่สูงเนี่ยไม่ชินเลยผู้สร้างเกมนี้ใส่เสียลดดาเมจโจมตีลอยขึ้นฟ้าแล้วให้ผู้เล่นตกสูงตายขอให้เอมูยิงเวทก็ไม่ได้ด้วยเดี๋ยวระเบิดซันลาคุที่ถอดใจไปแล้วอีกเพียงแค่ไม่กี่วิหัวเขาก็จะกระแทกพื้นทว่าเอมูจังยังไม่ยอมแพ้ตะโกนออกมาว่าจงแสดงออกมาวอปานสปิริตเอมูจังได้ฉายม้วนคาถาใช้เราทิ้งเคลื่อนที่ในพริบตาและนั่นทำให้พวกเขาเคลื่อนที่ไปอยู่บนหัวของเจ้ามัดดิกเกมนี้มีสกิลจู่โจมที่เรียกว่าเมเทโอฟอร์ซึ่งใช้พลังงานจากการตกที่สูงเพื่อทำดาเมจซันลาคุได้หัวกระแทกกับเจ้ามัดดิกโอ้โน่เลยนี่แล้วมึงไงบอสมัดดิกจัดการเรียบร้อยแล้วด้วยความโชคดีที่ซันลาคุอัพมาเลือดเหลือ1เลเวลอัพ29
หลังจากนั้นพวกเขาได้เดินไปที่เมืองต่อไป แล้วเพื่อไม่ให้ความแตกเอมูจังเลยแปลงร่างเป็นมนุษย์ทำให้ซาลาคุรู้สึกแปลกๆไม่ได้เล่นเกมจีบสาวอยู่ซะหน่อยอยู่ๆเอมูจังได้กลับร่างเดิมเอ้าทำไมไปเร็วจังเลยเอมูจังตอบว่าเพราะมันเหนื่อยมากเลยล่ะค่ะในการแปลงร่างเป็นมนุษย์เนี่ยและแล้วในที่สุดก็ถึงเมืองเทิร์นเลมาแต่พอมาถึงหน้าประตูเมืองโดนยกมือดักกวกมือเรียกอยู่หน้าปากซอยรุ่นใหญ่แบบนี้เดี๋ยวซอยให้ทีเฮ้ยคนละซอยณตอนนั้นซันลาคุไม่รู้ตัวเลยว่าเขาโดนคนทั้งเซิร์ฟตามไล่ล่าอยู่เพราะภาพที่ถูกอัพลงไปไล่แบบนั้นตอนสร้างตัวละครไม่เห็นมีเลยนี่นาแสดงว่าเจ้าหมอนั่นเคยเผชิญหน้ากับไรเขาอ้อนมองงั้นเหรอโอ้ไม่กอด Amazing ซันลาคุกับเจรุ่นใหญ่เคยรู้จักกันมาก่อนในเกมสู้กับมอนเตอร์เพื่อปกป้องอาณาจักรแต่ไอเทมของเกมนี้หายากมากแม้แต่ก้อนหินธรรมดาก้อนเดียวยังหาไม่ได้ทำให้เกมนี้เกิดการปล้นของจาก NPC แล้วก็ผู้เล่นคนอื่นคนที่อยู่จุดสูงสุดก็คืออัศวินดินสอซันลาคุกับไอ้เพื่อนคัตโซเคยไปลุมกระทืบเจ๊แกมาก่อนเอาละครับงานนี้เวรกรรมไม่จริงปัจจุบันคือเจอาเธอร์เพนชิลกอนแนะนำตัวเสร็จเจเพนได้ต้อนรับอย่างอบอุ่นโดยการโยนมีดพิษใส่ซันลาคุแต่ซันลาคุหลบทุกดอกรับจบทุกเล่มส่วนหัวหน้าสวนสัตว์อานิมาเลียเธอก็ตกใจมากชื่อนั้นมันเหมือนเคยได้ยินมาก่อน PK Player Q Can หมายเลข2ของสมาพันธ์อาชูราดูเหมือนว่าทางสมาพันธ์บอกให้เจ๊แกมาหาข้อมูลจากซันลาคุแน่นอนว่าเขาไม่ยอมตอบแถมด่าไปอีกว่าโง่จังเลยนะส่วนเอมูจังก็จะกลับร่างเดิมเต็มทีแล้วอานิมาเลียเห็นเอมูจังท่าทางแปลกๆเลยเข้าไปทักนี่เธอนะแล้วนั่นทำไมเอมูจังกลับร่างเดิมซันลาคุเห็นท่าไม่ดีรีบถีบส่งเจ๊แล้ววิ่งเข้าเมืองเอมูมานี่ค่ะส่วนอานิมาเลียอยากถ่ายรูปกับเอมูจังมากซันลาคุก็ตอบกลับไปว่าถ้ารอดจากมองนี่ไปได้กูจะพิจารณาเด้อเจเพนชิวก้อนที่กำลังไล่ล่าซันลาคุอยู่หัวหน้าสวนสัตว์ก็ได้เข้ามาเป็นคู่มือให้ซันลาคุก็คิดว่าสบายแล้วกูเดินเข้าเมืองสบายใจทว่าได้มีกีกี้จากสมาพันธ์อาชูราเข้ามาขวางเอาละครับงานนี้วงการไก่ชนต้องสั่นสะเทือนกลายเป็นไก่ตีคนซะแล้วส่วนทางด้านหัวหน้าสวนสัตว์เธอได้ไล่คาถา5ดีบัฟใส่เจเพนแต่โดนเจเพนสะท้อนกลับมาโดนตัวเองจนหมดสภาพสาเหตุที่โดนสะท้อนคำสาปเพราะเจเพนมีหุ่นฟางกำสนองหัวหน้าสวนสัตว์ที่ติดพิษเจเพนก็เลยจะปล่อยแห้งตายตัดมาทางด้านซันลาคุที่กำลังโดน4 ลุม 1แต่ว่าได้มีการโจมตีจากแอตแทกโฮเดอร์เข้ามาช่วยซันลาคุก็คิดว่าตัวอันตรายมาอีกแล้วเหรอส่วนเลจังนั้นก็คิดอีกแบบหนึ่งนะในที่สุดก็เจอตัวแล้วฮิซึโตเมะคงแล้วภาพได้ตัดมาที่เลจังที่ท้อแท้เหลือเกินหาผัวไม่เจอหรือว่าเธอไม่มีถึงอย่างนั้นเลจังก็ยังไม่ถอดใจเพราะเจมานะให้กำลังใจมาสู้ๆนะเลจังแล้วก็รีบๆสารภาพรักได้แล้วมั้งเจมานะอุตส่าห์ฝากฝังมาเลจังได้เข้าเกมเพื่อตามหาหวานใจพอเข้าเกมมาอยู่ๆได้มีพี่คนหนึ่งส่งเมลมาขอให้เลจังช่วยตามหาคนคนหนึ่งเป็นการส่วนตัวให้หน่อยจากข้อมูลที่เลจังได้มาชัดเลยว่าผัวกูแน่นอนเยอะเลจังรีบวิ่งไปหาทันทีเพราะคิดว่ามีหลายแคนเริ่มเคลื่อนไหวเพื่อไปหาเขาหนึ่งในนั้นจะต้องมีสมาพันธ์อาชูราแน่พอเลจังที่วิ่งอยู่กทมเหลียกไปเห็นซันลาคุโดนลุมที่ภูเก็ตเลจังเธอก็คิดว่านี่เป็นโอกาส1 ในล้านถ้าปกป้องเขาจากพวก PK ได้เราก็จะเข้าไปคุยกับฮิซึโตเมะคุงได้อย่างเป็นธรรมชาติเพื่อการนั้นไม่รอช้าหยิบซัมบัต้าขึ้นมาวันช็อตวันคิวผู้เล่นคนอื่นๆที่เห็นเลจังเขาหือเขาเขาลือกันว่าแอตแทกโฮเดอร์เป็นผู้เล่นระดับท็อปไม่ธรรมดาไม่ใช่ขี้แต่ว่าเป็นตดตอนนะครับไม่ใช่ย้อนความกลับไปก่อนที่เลจังจะเริ่มชอบฮิซึโตเมะคุงไซกะเลจังที่เดินไปโรงเรียนนั้นได้เห็นฮิซึโตเมะคุงคุยเรื่องเกมกับเพื่อนอย่างสนุกสนานเอาสั้นๆแล้วกันความรักนั้นไม่มีเหตุผลแค่มองไปถูกใจคนนี้ก็ผัวแล้วค่ะเลจังได้เริ่มสนใจในตัวเขาจนเผลอตามมาที่ร้านขายเกมกันเลยนะจนเจมานะจับได้คุณลูกค้าคะถ้ารักเขาชอบเขาก็รีบไปบอกนะเยะกลับมาปัจจุบันแอตแทกโฮเดอร์ที่เข้ามาช่วยซันลาคุวันช็อตวันคิวไปเจเพนได้หันมาสนใจพวกซันลาคุทว่าหัวหน้าสวนสัตว์กลับฟื้นขึ้นมาพร้อมฉายไพ่ตายเฟลโลทาราเวลเลอร์เป็นการบังคับตายโดยแลกชีวิตของตัวเองเจเพนก็ได้หายไปพร้อมกับหัวหน้าสวนสัตว์ในขณะที่พวกกิกกี้กำลังสนใจเจเพนซันลาคุได้บอกให้เอมูจังเตรียมสับตีนแตกแล้วกระโดดเหยียบแอตแทกโฮเดอร์ข้ามไปพร้อมพูดว่า
โทษทีนะ แล้วนั่นทำให้ซาลาคุสามารถหนีเข้าเมืองได้ ส่วนเลจังนั้นดีใจมาก เขาคุยกับฉันแล้วค่ะ ถึงอย่างนั้นเลจังก็ยังอาละวาดต่อไป เพราะถ้าไม่มีคนพวกนี้คงได้คุยกับฮิสโตเมะคุงมากกว่านี้ ตัดมาทางพวกซาลาคุที่หนีผ่านเกตเย็ดเคขี้ศักดิ์สิทธิ์หนีรอดแล้ว อยู่ๆได้มีเมลเข้ามา เจเพนได้ทักมาว่า ที่ฉันตายเพราะทำลายตัวเองไม่ได้แพ้หรอกนะ ดูเหมือนว่าเจเพนมีเรื่องอยากคุยด้วย เดี๋ยวจะเรียกขัดโซ่คุงที่เป็นเพื่อนพระเอกมาด้วย ไว้เจอกันที่อยู่ในลาดส่วนวันไว้ว่ากันอีกทีว่าสันซาลาคุก็คิดว่าพยายามคุยนอกแชงฟอร์มีกินตุตุพูดยังไม่ทันขาดคำคัดโซเพื่อนพระเอกก็ได้ทักมา นี่เมื่อกี้มีคำเชิญจากยายดินสอกินตุตุมาด้วยแล้วแต่ฉันเห็นว่ามันน่าสนุกดีกะว่าจะไปฟังสักหน่อยนายเองก็คงจะไม่หนีไปไหนสินะซาลาคุที่โดนพูดยุแบบนี้ก็เลยจำใจต้องไป แต่ว่าเรื่องนั้นเอาไว้ก่อนบักซาลาคุจะเริ่มฝึกอย่างจริงจังเอมูจังจึงได้นำทางไปที่วอลปานโคลอสเซียม คุณพ่อหัวหน้าบอกให้คุณซันราคุต่อสู้กับมอนเตอร์10 ตัวที่นี่ค่ะ และห้ามใช้อย่างอื่นนอกจากอาวุธวอลปานนะคะ ซาลาคุก็บอกโอเคปล่อยตัวแรกมาเลยเลือดไก่ฟ้าเหินหาวในตัวพี่กำลังเดือดตัวที่ 1 เป็นหมาที่จะมากันอย่างน้อย5ตัวเลเวลเฉลี่ย65งานนี้พี่ไก่ต้องขอเวลานอกเข้าน้ำก่อนเดี๋ยวเลเวลตั้ง65แถมยังตั้งหลายตัวเลยครับคุณพี่เอมูจังบอก มอนเตอร์ตัวที่1เพราะงั้นธรรมดาค่ะ อ้าวเฮ้ยงานนี่อ้ายซันแล้วครูกลายเป็นต้มไก่อ้อมไก่ให้หมาแดดคือก่อนจะมาที่นี่เขาแนะนำเลเวล80แต่พระเอกกูหัวลานเลินโค้ครับเลเวลไม่เกี่ยวเดี๋ยวพี่เสี่ยวหน้าเหี่ยวให้หมดภาพตัดมาที่เลจังขนาดโดนเหยียบหัวยังเทิดทูนผัวอยู่โทษทีนะ อุ๊ยหล่อมากเลยค่ะ เลจังนั้นก็อยากตามไปแอดเพื่อนซาลาคุแต่พอเข้ามาในเมืองก็หาเขาไม่เจอเลย กลับมาทางด้านซาลาคุเขาได้ท้าทายไปแล้วทั้งหมด7 ครั้งยังดีที่ไม่มีโทษจากการตายเอมูจังก็ยืนให้กำลังใจ คุณซันราคุคราวนี้ต้องทำได้แน่ค่ะ ซาลาคุนั้นเริ่มจับทางได้หลังจากที่ตายมามากกว่า5 ครั้งเขาคิดว่าเจ้าพวกนี้รับมือยากไม่ได้เป็นที่จำนวนแต่เป็นการประสานงานกันที่มีผู้สั่งการซาลาคุได้เล็งไปที่มอนเตอร์ที่เอาแต่เฮาไม่ยอมเข้ามาโจมตีและนั่นทำให้มอนเตอร์ที่เหลือโจมตีกันมั่วซั่วงานนี้เกมอาจจะเปลี่ยนไปเล็กน้อยพี่ไก่ซาลาคุได้เก็บเอทไปตึงๆการฝึกต่อสู้จริงตัวที่1เสร็จสิ้น คุณซันราคุเก่งมากค่ะเหนื่อยหน่อยนะคะ ซาลาคุคิดว่ารอบหน้าคงไม่หลายตัวแล้วสินะต่อไปแค่ตัวเดียวค่ะ ตัวที่2พาราไซต์เทนตาเคิลซาลาคุถึงกับอุทานขึ้นมาว่าตัวเดียวบ้านพ่อบ้านแม่มึงเตะสรุปสั้นๆต้นต่อเป็นหนวดไม่ใช่หมีพอหลบซ้ำไปซ้ำมาจนตัดหนวดที่7ได้ตัวหมีจะหยุดการเคลื่อนไหวและเคลียร์สำเร็จท้าทายทั้งหมด4 ครั้งตัวที่5อุบาทมากโดนขี้ใส่ทีเดียวตายท้าทายทั้งหมด112 ครั้งซาลาคุได้เริ่มท้าทายไปเรื่อยๆจนในที่สุดก็ถึงตัวที่10เลเวลอัพ31ซาลาคุที่เห็นเลเวลตัวเองอัพถึงกับสติหลุดตาจะแหกดากลุงตู่ไปปอกคอเฮงซวยนี่ รีบส่งตัวที่10มาได้แล้วเว้ย ตัวที่10นั้นลูกพี่แวดแวะมาทักทายเองเลยเป็นมอนเตอร์ที่ลูกพี่แวดจับมาได้แวดบอกว่าตัวแกในตัวนี้เอาชนะเจ้านี่ไม่ได้แน่ๆเพราะงั้นฉันจะตั้งเงื่อนไขคือเอาตัวรอดให้ได้5 นาทีการฝึกต่อสู้จริงตัวที่10ลูเซอร์วูดเริ่มนับถอยหลังซันลาคุก็แบบเฮ้แค่5 นาทีเองเหรอถ้าแค่5 นาทีผมได้100 เท่าจู่ๆเจ้าลูเซอร์ได้โจมตีมาเกือบรีเฟกวัยรุ่นไม่ทันแล้วยังไม่หมดแค่นี้เจ้าลูเซอร์ได้จู่โจมอย่างต่อเนื่องณเวลานั้นหารู้ไหมว่าในบรรดาผู้เล่นกว่า30 ล้านคนซาลาคุได้สู้กับมอนเตอร์ตัวนี้เป็นคนแรกลูเซอร์วูดเลเวล120เอาตัวรอดให้ได้5 นาทีเอาละงานนี้เอาหน่อยไว้ก่อนจะเกิดต้องโดนเปิดจนดับเริ่มมาซาลาคุได้สไลด์หลบการโจมตีเพื่อเข้าประชิดตัวเจ้าลูเซอร์วูดแล้วโจมตีด้วยมีดทว่าดันแทงไม่เข้ามึงสักอะไรมากูมีเสื้อเพนไม่ใช่แล้วนั่นทำให้ซาลาคุคิดว่าการโจมตีกายภาพไม่ได้ผลแถมการโจมตีด้วยโซ่ถ้าโดนน่าจะติดสถานะผิดปกติส่วนกองเชียร์เอโมจังผ่านไปแล้ว1 นาทีเหลืออีก4 นาทีค่ะคุณซันราคุ เอาละขอดูหน่อยก็แล้วกันจิตวิญญาณวอปานของแกน่ะทางด้านซาลาคุเองถึงเขาจะหลบการโจมตีได้แต่ก็ปั่นพ้อนจิตใจโคตรเพราะการโจมตีต่อเนื่องของเจ้าลูเซอร์วูดแล้วยังไม่หมดแค่นี้ลูเซอร์วูดยังมีการจู่โจมด้วยเวทอีกและที่แย่ไปกว่านั้นยิ่งเวลาผ่านไปมากเท่าไหร่ประเภทเวทมนต์ยิ่งเพิ่มขึ้นมากเท่านั้น
จนทำให้จิตใจของซาลาคุนั้นเบิร์นเอา สมองไม่เล่นเลย ไว้ไปเติมน้ำใบกระท่อมแล้วค่อยวางแผนใหม่ ยังไงตายไปก็ไม่มีโทษอะไร ไม่เห็นจะอุ๊บ ทว่าณเวลานั้นจิตวิญญาณดาร์กโซลของซาลาคุได้ลุกขึ้นทำให้เขานึกขึ้นได้ ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ที่เรามัวแต่รอจังหวะมอแบบนั้น ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ที่เราเริ่มย้อนย่านแบบนี้ เล่นเกมขยะมากเกินไปจนจิตใจเป็นขยะไปด้วยแล้วหรือไง ต้องรักษาสมดุลด้วยเกมเทพบ้างซาลาคุได้ตัดสินใจฝ่าดงการโจมตีของเจ้าลูเซอร์วูดเพื่อเข้าไปชิดแล้วเตะคาถาทิ้งทว่าเจ้าลูเซอร์วูดพยายามจะเอาคาถาคืนแต่โดนซาลาคุโยนมีดอิโต้สกัดไว้แถมยังคว้าคาถาไว้ได้อีกลูกพี่แวดถึงกับโอ้เป็นคนมือไวจริงๆเลยแต่ยังเหลือเวลาอีก2 นาทีวางใจบ่ได้ดอกทว่าหากเจ้าลูเซอร์วูดไม่มีคาถาแล้วจะเข้าโหมดข้างทันทีการจู่โจมอย่างบ้าคลั่งของลูเซอร์วูดทำให้ซาลาคุโดนโซ่ดีบัฟจนได้อ่อนแรงเหนื่อยล้าความคล่องตัวลดลงณเวลานั้นซาลาคุรู้ตัวดีว่าตัวเองนั้นหนีไม่ได้ จึงข่วงคาถาออกไปเจ้าลูเซอร์วูดได้ไปเก็บคาถาพร้อมโจมตีบักซาลาคุได้ยิ้มกวนตีน เวลาจะหมดแล้วจ้า บักกึมเอ้ย เวลาที่หมดไปแล้วจู่ๆเจ้าลูเซอร์วูดก็โจมตีมาฮะนี่เดี๋ยวเกิน5 นาทีแล้วไม่ใช่เหรอมันไม่ใช่ว่ามันจบแล้วเหรอลูกพี่แวดเลยเข้ามาจัดการลูเซอร์วูดให้พร้อมบอกว่าฉันได้เห็นแล้วล่ะจิตวิญญาณวอปานของแกซาลาคุยังงงว่าไม่ใช่ว่าการโจมตีกายภาพฉายไม่ได้ผลหรออ้อนั่นน่ะเป็นเพราะมันถือคาถาพอไม่มีคาถาแล้วก็เหมือนไม้อ่อยไฟนั่นแหละแต่ยังไงซะก็ผ่านเงื่อนไขแล้ว จากนั้นลูกพี่แวดได้ให้รางวัลเป็นประชาชนอันทรงเกียรติของแลบบิดพร้อมถอดปลอกคอให้กับซาลาคุด้วยเคลียร์เควสยูนิคซี่นาริโอสำเร็จมีเควสใหม่มายูนิคซี่นาริโอเอ็กต้าแต่ว่าซาลาคุนั้นก็ไม่ไหวแล้วขอตัวไปนอนก่อนเช้าต่อมาซาลาคุได้หาข้อมูลเกี่ยวกับเคสใหม่ที่เพิ่งได้มาแต่ยาวมากแม่งแทบเจาะลึกประเด็นไม่ได้แถมแนะนำเลเวล80ซาลาคุเลยตัดสินใจจะไปสำรวจเมืองก่อนแต่ FC กับพวก PK นั้นเยอะมากเอมูจังเลยแนะนำร้านน้องตัวเองเพื่อทำชุดพรางตัวให้กับซาลาคุโดยซีนนี้นั้นพระเอกได้ถอดหัวไก่เอมูจังตกใจมากแต่ว่าน่าเสียดายเขาตัดออกไม่ให้เห็นและแล้วชุดที่ได้มาโอ้ยน้องว่ามันผีผ่าหัวมากินตับเด็กหน่อยซาลาคุที่เดินมากลางเมืองเขาก็โวยวายใหญ่นี่มันไม่ดีเลยสักนิดอุปกรณ์สวมใส่เฮงสวยซาลาคุได้เปิดดูแมพดูเหมือนว่าเทอร์เลม่านั้นจะมีอยู่3ที่ 1. ถ้ำทะเลต้นไม้หลากสี 2. ทะเลสาบภูเขาไฟ 3. โบราณสถานเหล็กดำจากยุคสมัยแห่งเทพเอมูจังเธอได้แนะนำให้ไปทะเลสาบภูเขาไฟก่อนแน่นอนฮะบักซันลาคุมันหัวล้านหลื่นคูอยู่แล้วซันลาคุตัดสินใจเริ่มจากทำทะเลต้นไม้หลากสีในตอนนั้นเอมูจังพูดขึ้นมาว่า เหมือนเคยเจอคนคนนั้นที่ไหนมาก่อนเลยค่ะ ซันลาคุบอกเอ๊ะคนเหรอหันไปดูทีเดียวถึงกับขนตูดลุกกันเลย ภาพตัดมาที่การประชุมของสมาพันธ์อาชูราหัวหน้าแคนโอสลอตได้สั่งไปว่าไปเค้นเอาข้อมูลยูนิคซี่นาริโอมาให้ได้ไม่ว่าจะใช้วิธีไหนก็ตามแต่เจเพนไม่สนใจอยากจัดการยูนิคมอนเตอร์มากกว่าแต่บักโอสลอตบอกว่ายูนิคมอนเตอร์ไม่ได้ถูกสร้างมาจัดการง่ายๆตอนนี้คนที่รู้เงื่อนไขการปรากฏตัวของมันมีแค่พวกเราแต่ถึงอย่างนั้นโอสลอตก็ได้แถไปเรื่อยเพราะไม่อยากสู้กับยูนิคมอนเตอร์จนเจเพนงอนและเดินออกไปดูเหมือนว่าเจเพนจะมีปมกับยูนิคมอนเตอร์ผู้ปกป้องสุสานเวเทอร์เอมอนกับ NPC ชื่อเซตจังกลับมาทางด้านซาลาคุที่ได้เจอกับไซเกอร์ซีโร่นั่นไซเกอร์ซีโร่หรือว่าที่เราเอาตีนเหยียบขี้หมาแห้งไปเหยียบหัวเขาไซเกอร์ศูนย์ที่กำลังเดินเข้ามาซาลาคุก็อ้าวไปก่อนละเด้อฮัมเดอร์และในระหว่างที่พวกซาลาคุกำลังวิ่งหนียังมีพวกพีเคเหลือกไปเห็นแล้วไล่ตามพวกซาลาคุมาอีกแต่โทษทีด้วยสเต็ปเทพสตับขาหลอกของซาลาคุทำให้หนีพวกพีเคมาได้ทว่าดันหนีเมียไม่ได้ซาลาคุคิดว่าตายแน่ๆหลวงพี่ครับมาสวดศพผมทีคือต้องบอกก่อนนะครับว่าซาลาคุไม่รู้ว่าเป็นเลจังนะในตอนนั้นจู่ๆได้มีคำขอจากไซเกอร์ศูนย์ขอเริ่มจากการเป็นเพื่อนก่อนนะคะเลจังที่ส่งคำขอไปบิดซ้ายบิดขวามันเขินจนมองเธอไม่ไหวแต่บักซาลาคุประสาทแดกคิดว่าไซเกอร์ซีโร่ไม่หลงกลสเต็ปขาหลอกของเราปกติน่าจะพาเราขาดครึ่งไปแล้วทำไมถึงผูกมิดล่ะต้องมีแผนอะไรนี่งั้นขอรับคำท้าแล้วกันรับคำท้านี้ก็คือการยอมรับเป็นเพื่อนแหมส่วนเลจังถึงกับยิ้มมุมปาก เลจังเธอได้นึกย้อนกลับไปตอนที่เธอคลาดสายตาจากซาลาคุ
เธอนึกขึ้นได้ตอนที่เธอมาที่นี่ครั้งแรก เธอไปถ้ำทะเลต้นไม้หลากสี แล้วนั่นก็ทำให้มาเจอกับซันราคุไซเกอร์ศูนย์ที่เป็นเลจังยังบอกอีกว่า ถ้าไม่รังเกียจเดี๋ยวฉันช่วยพาเคลียร์นะคะ บักซันราคุคิดว่าคิดจะสร้างบุญคุณแล้วทวงบุญคุณจากฉันงั้นหรอฝันไปเถอะซันราคุตอบปฏิเสธทันทีเพราะว่าไม่อยากพึ่งพลังเลเวลจากคนอื่น ถึงอย่างนั้นเธอยังให้กำลังใจ งั้นพยายามเคลียร์ให้ได้นะคะ โอ้งั้นไว้เจอกันนะ แล้วซันราคุยังได้ถามเอมูจัง จิตวิญญาณวอปานคืออะไรกันเนี่ยแต่เขาก็ยังไม่เฉลยไปตามมังงะเอานะครับเขาจะได้จ้างผมต่อ ส่วนเลจังที่สงสัยเอมูจัง แต่ไม่เห็นชื่อคิดว่าน่าจะเป็น NPC ไม่ใช่กะหลี่ที่ไหนมาล่อผัวกู แต่ไม่ว่ายังไงก็ได้ฮิซึโตเมะคุงเป็นเพื่อนแล้วก้าวหน้าขึ้นเยอะเลยค่ะเจมานะ รีบสารภาพรักได้แล้วอย่าตัดภาพมาที่ซันราคุและแล้วในที่สุดก็มาถึงถ้ำทะเลต้นไม้หลากสีพวกซันราคุกับเอมูจังได้เดินรับลมชมวิวสักหน่อย แล้วซันราคุได้เริ่มฟาร์มมอนเตอร์จนช่องเก็บของเต็มแน่นอนครับเหมือนกิกกี้ให้หมดแล้วไปสู้กับบอสประจำพื้นที่ Let's go ซันราคุที่เหลียกไปเห็นใยแมงมุมเลยถามเอมูจังว่าบอสประจำพื้นที่ของที่นี่ถ้าจำไม่ผิดเป็นแมงมุมสินะเอมูจังบอกว่า ใช่แล้วล่ะค่ะบอสชื่อคาวสไปเดอร์ค่ะ ซันราคุที่กำลังจะเข้าท้าทายแต่ว่าน่าเสียดายมีวัยรุ่นสร้างตัว3คนเข้ามาท้าสู้บอสก่อนซันราคุเข้าไปแจมไม่ได้เลยยืนดูแพทเทิร์นของบอสจนวัยรุ่นสร้างตัวนั้นตายห่างกันหมดแล้วซันราคุได้ขอให้เอมูจังยืนดูเดี๋ยวโซโล่บอสโนดาเมจเทคเดียวผ่านให้ดูบอสขาวสไปเดอร์เหมือนจะอยู่ข้างบนซันราคุเลยใช้สกิลใหม่ที่จะมีวงแหวนกุมารอยู่ที่ส้นน่องปีนขึ้นไปหาเจ้าขาวสไปเดอร์ซันราคุได้โจมตีต่อด้วยสกิลลูปสแลชต่อด้วยสกิลลัดสแลชด้วยการใช้สกิลโจมตีอย่างต่อเนื่องของซันราคุทำให้เจ้าขาวสไปเดอร์ล่วงลงไปทว่าซันราคุดันเหลียกไปเห็นหวานเจี๊ยบเจ้าขาวสไปเดอร์ที่กำลังลุกขึ้นมาจู่ๆได้มีหินหล่นลงมาอย่างต่อเนื่องแต่ซันราคุคิดว่าแบบนี้มันอีซี่เกินแล้วอีกอย่างถ้าไม่เอาชนะบอสซึ่งหน้าก็ไม่มีทางสู้กับไรคาออนได้หรอกซันราคุได้กระโดดขึ้นไปแล้วแทงกลางหลังของเจ้าขาวสไปเดอร์ขาวสไปเดอร์ถูกกำจัดส่วนบักเพื่อนคัตโซที่เพิ่งเริ่มเล่นได้จัดการบอสมัดดิกเรียบร้อยตัดมาทางเลจังกำลังฝอยพี่น้องครับฝอยกับเจมานะเธอได้รายงานสถานการณ์ให้ฟัง ในที่สุดก็ได้เป็นเพื่อนแล้วค่ะขอบคุณที่ให้กำลังใจนะคะ แต่ว่าลูกค้าที่เดินเข้าร้านมาแต่ละทีเลจังก็คาดหวังให้เป็นผัวแต่เขาไม่มาสักทีติดเกมไปแล้วเพราะว่ามีโชคชะตาที่มิอาจเลี่ยงเลจังดันเดินไปเจอหวานใจแทบไม่ทันตั้งตัวรีบหาที่หลบด่วนเลยค่ะ ตัดมาที่อยู่ในหลาดเปิดการประชุมมาซันราคุกับคัตโซก็ทะเลาะกันเจเพียนเลยทุบโต๊ะเข้าเรื่องเลยละกันถ้าไม่หุบปากเดี๋ยวเอานมยัดปากเลยนะเฮ้ยเจเพียนได้เสนอมาว่ายูนิคมอนเตอร์1 ใน 7เผ่าที่แข็งแกร่งที่สุดเรา3 คนมาจัดการผู้ปกป้องสุสานเวเทอร์เอมอนกันไหมซันราคุกับไอ้เพื่อนคัตโซตกใจมากยูนิคมอนเตอร์งั้นเหรอโอ้โหเย่เคคิดศักดิ์สิทธิ์ซันราคุได้ถาม3 คนมีโอกาสชนะได้เหรอเจเพียนบอกว่าระดับสูงของสมาพันธ์อาชูล่ายังเละไม่เป็นท่าเลยขนาด15 คนยังเอาไม่ลงเลยเพราะเกมมีระบบเพิ่มเลือดกับพลังโจมตีบอสตามจำนวนผู้ท้าทายเธอยังบอกอีกว่าโอกาสมีแค่ครั้งเดียวในคืนวันอัปเดตใหญ่ในอีก2 สัปดาห์ซันราคุคิดว่าทำไมเอาผู้เล่นมาอย่างพวกเราล่ะเจเพียนบอกว่าเลเวลไม่จำเป็นที่ต้องการก็คือสกิลเพย์ล้วนๆเพราะฉะนั้นเลยต้องขอแรงคัตโซคุงที่เป็นโปรแกรมเมอร์และซันราคุคุงที่เป็นเกมเมอร์สายเกมขยะยังไงล่ะซันราคุก็แบบเอาโปรแกรมเมอร์กับเกมเมอร์สายขยะมาอยู่น้ำกันมันจะบมูลอุ้ยปุ้ยบ่บักคัตโซเลยพูดกวนตีนเชื่อถ้าทำให้ฐานะฉันดูต่ำลงก็ไปไกลๆเลยนะไอ้เกมเมอร์สายขยะทุยเฮ้ยพูดแบบนี้เดี๋ยวกูตบฟันล่วงเข้าโรงพยาบาล3 วันเลยเจเพียนเลยขอขัดแล้วว่าไงล่ะซันราคุก็พอเข้าใจแล้วแต่เหมือนจะซ่อนอะไรไว้อีกสินะถ้าอยากให้พวกเราเข้าร่วมด้วยก็ต้องบอกเรื่องนั้นมาด้วยและนั่นก็ทำให้พวกเขาร่วมมือกันตัดมาที่ฮิซึโตเมะคุงกำลังกลับบ้านเลจังได้เข้ามาทักฮิซึโตเมะคุงสวัสดีค่ะบักฮิซึโตเมะถึงกับตีมึนอยู่ดีๆก็เข้ามาทักตั้งหลักไม่ทันคิดชื่อไม่ออกใครวะวิสมานเลิศลัดวอกแวดวิดแวดสแวนแตนอ๋อจริงสิคุณไซกะไงล่ะส่วนทางด้านเลจังอุตส่าห์เขาจำชื่อเราได้ต้องหาเรื่องชวนคุยสักหน่อยแล้วฉันได้ยินมาจากคุณมานะคุณเพิ่งเล่นแชงกิล่าฟอนเทียสินะคะแบบว่าฉันเองก็เล่นแชงฟอนเหมือนกันค่ะถ้าไม่รังเกียจมาเล่นด้วยกัน
แต่ว่าได้มีเมลจากเจเพนบอกว่ารีบมาฮิสโตเมะคุงเลยต้องขอตัวก่อน ไว้เจอกันใหม่นะ พอฮิสโตเมะคุงกลับถึงบ้านนึกขึ้นได้ว่าลืมถามชื่อในเกม แต่เข้าเกมเลยแล้วกัน พอเข้าเกมมาซาราคุได้บอกกับเอมุจังว่าอีก2 สัปดาห์จะไปสู้กับยูนิคมอนเตอร์ผู้ปกป้องสุสานเวเทอร์เอมอนและในช่วงเวลานั้นคงต้องขอให้เอมุจังออกจากปาร์ตี้เอมุจังตกใจมาก เวเทอร์เอมอนเหรอคะ ขอแจ้งคุณพ่อก่อนนะคะ ย้อนกลับไปตอนประชุมสารคุได้ถามว่า ถึงจะบอกว่า3 คนแต่ฉันมี NPC จะเอายังไงดี เจเพนตอบกลับมาว่า ถ้าเธอสำคัญแล้วก็ให้เธอออกจากปาร์ตี้จะดีกว่า ในแชงกิล่าฟอนเทียนะ ถ้าหาก NPC ตายแล้วก็จะไม่ฟื้นกลับมายังไงล่ะ ตัดภาพมาที่ลูกพี่แวดที่ได้ข่าวมาจากเอมูจัง เลยกำลังสวดมนต์ให้บักซันลาคุที่ชอบหัวล้านลื่นโคฉันจำไม่เห็นได้เลยว่า การไปตายคือจิตวิญญาณวอปาน แต่ซันลาคุได้บอกเรื่องเจเพนมาขอยืมพลังกับผู้ร่วมมืออีกคน ผมอยากตอบสนองความต้องการที่จะชนะของเขาครับ โอกาสมีแค่ครั้งเดียว ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะ นี่ก็เป็นโอกาสครั้งสุดท้ายครับ ลูกพี่แวดที่ได้ยินแบบนั้นจึงได้เอ่ยถึงเวเทอร์เอมอน เจ้านั่นเป็นคนที่จริงจังอ๋อมือไม่เป็นโกหกไม่เก่ง เลยสูญเสียภรรยาไป จนสุดท้ายกลับมีร่างกายเป็นอมตะ ไม่สามารถฆ่าตัวตายได้ ถ้าอย่างนั้นต้องมีใครสักคนช่วยทำให้เจ้านั่นหลับไหล จากนั้นลูกพี่แวดได้พามาที่โรงตีเหล็ก มาเจอลูกอีกคนชื่อบีลัก แนะนำตัวเสร็จแวดได้ขอดูอาวุธของซันลาคุ และจะใช้การแปลเปลี่ยนที่แท้จริง พร้อมขอวัตถุดิบที่ซันลาคุมีเปียคอร์สบีเทิลบีลักที่เป็นพี่ของเอมุจังตื่นเต้นมาก พ่อจะจับค้อนงั้นเหรอ ลูกพี่แวดได้เอ่ยขึ้นมาว่าถ้าจะไปสู้กับสิ่งที่เคียงข้างความตาย ฉันจะนิ่งดูได้ยังไง พี่บีถึงกับบอกกับซันลาคุว่านายเนี่ยโชคดีจริงๆ พ่อไม่ได้จับค้อนมาหลายปีแล้วละเอมุจังเลยบอกว่า คุณซันลาคุเขาไม่รู้หรอกค่ะหัวหน้าเขาเป็นช่างตีเหล็ก แถมไม่ใช่ช่างตีเหล็กธรรมดา เชี่ยวชาญจนได้รับการยอมรับ จึงถูกขนานนามว่าปรมบทจงบจารย์ช่างเทวะ ไม่ใช่ปรมาจารย์ช่างเทวะ การตีอาวุธของลูกพี่แวดแต่ละทีมีวงเวทออกมาซันลาคุก็เลยสงสัยว่านั่นคืออะไร พี่บีเลยบอกว่าการแปลเปลี่ยนที่แท้จริงคือ การอ่านความทรงจำและประสบการณ์ของการต่อสู้ที่หลับไหลอยู่ในอาวุธ และแปลสภาพเป็นสิ่งที่เหมาะสม อาวุธที่มีนามว่าวอลปานนั้น จะจดจำการต่อสู้กับผู้แข็งแกร่งถ้าหากเป็นนายที่ได้สู้กับไลคาออนมาแล้วก็ ฉันน่ะอยากรู้จริงๆว่าจะได้อาวุธแบบไหนออกมา แล้วกว่าจะตีอาวุธเสร็จเรียกได้ว่ายืนรอจนห้ำโหดโตดหายแล้ววอปาช็อปเปอร์ได้กลายสภาพไปสู่รูปลักษณ์ใหม่ และชื่อของมันก็คือ จันทากระต่ายข้างขึ้น จันทากระต่ายข้างแรมซันลาคุว้าวมากขอเช็คสกิลหน่อยข้างขึ้นสกิลคือ เมื่อต่อสู้กับคู่ต่อสู้ที่เลเวลสูงกว่า หากโจมตีติดคิจะลดเลือดลง แต่จะเสริมความรุนแรงในการโจมตีครั้งต่อไป ส่วนข้างแรมเงื่อนไขเหมือนกันแต่จะฟื้นฟูเลือดแทน และเมื่อโจมตีติดคิจะทำการสะสมเกรดรวมร่างซันลาคุยิ่งว้าวขึ้นไปอีกโอ้โหเย็ดเคคิสติกรวมร่างได้ด้วยเหรอเนี่ย จากนั้นซันลาคุได้หยิบอาวุธขึ้นมากะว่าจะใช้เลย แต่เงื่อนไขการใช้อาวุธต้องการสเตตัส150ส่วนซันลาคุมีแค่57เอ้าโอ้เช็ดแค่โคตรเซ็งเป็ดสรุปก็คือซันลาคุต้องเลเวล50ก่อนถึงจะใช้ได้แล้วภาพได้ตัดมาที่พวกเจเพนที่รอซันลาคุอยู่3ชั่วโมงนี่มีอะไรจะสั่งเสียไหม เฮ้ยมาสายขนาดนี้ขอถีบทักซีน้องเพยแต่ซันลาคุบอกมีข้อมูลของเวเทอร์เอมอนมาฝากนะเจเพนสนใจพอดีโอเคถ้าบอกมาจะไม่ถือโทษและจากข้อมูลที่ซันลาคุได้เล่ามาคิดว่าเวเทอร์เอมอนน่าจะเป็นอันเดดทั้งที่ผ่านมานั้นเจเพนคิดว่าน่าจะเป็นไซบอร์กมาตลอดเจเพนที่ได้ยินว่าน่าจะเป็นอันเดดเลยนึกอะไรออกเลยขอตัวแล้วเจเพนได้โยนของให้พวกซันลาคุไปเก็บเวลที่โบราณสถานเหล็กดำเจเพนยังบอกอีกว่าไว้เจอกันอีกทีตอนกลางคืนนะพอเจเพนออกไปแล้วเอมุจังก็บอกว่าคุณซันลาคุฉันเริ่มเมื่อยหูแล้วค่ะบัคคัสโซเลยสังเกตไปที่ห้อยคอของซันลาคุเฮ้ซันลาคุอุปกรณ์สวมใส่ของนายพูดได้ด้วยบัคคัสโซก็อยากได้ยูนิคแบบซันลาคุบ้างก็เลยขอหยิกหยอกเอมุจังหน่อยคุณซันลาคุช่วยด้วยจากนั้นพวกเขาก็ได้ออกเดินทางระหว่างทางคัสโซก็บ่นใหญ่ดีจังเลยนะยูนิคเนี่ยดีจังเลยนะแล้วดูเหมือนว่านี่จะเป็นการรวมปาร์ตี้ครั้งแรกในแชงฟอนของซันลาคุกับคัสโซและแล้วในที่สุดพวกเขาก็ได้มาถึงโบราณสถานเหล็กดำจากยุคสมัยแห่งเทพย้อนกลับไปตอนประชุมเจเพียนได้บอก
เมื่อเริ่มต่อสู้กับเวเทอร์เอมอนหากผู้เล่นมีเลเวลเกิน 50 จะถูกดีบัฟแบบเละเป็นขี้เนื่องจากเวเทอร์เอมอนเลเวล 200 หรือก็คือถูกบังคับให้เลเวลต่างกัน 150 และนั่นทำให้พวกซาลาคุต้องไปเก็บเวลให้ถึง 50 พอเข้ามาข้างในซาลาคุได้ถามคัตโซเลเวลเท่าไหร่คัตโซตอบกลับไปว่าเลเวล 25 อ่ะบักซาลาคุเลยขิงขาตะไคร้ใบมะกรูด อุ้ยตายแล้วน้อยจังฉันหนอ31แหละ แล้วจู่ๆได้มีมอนเตอร์พีระมิดเข้ามาจู่โจมพวกซาลาคุคัตโซที่โดนขิงไปเมื่อกี้เลยขอสู้แบบโซโล่และอาชีพของคัตโซนั้นคือนักพจน์สายมองส่วนสเตตัสที่อัพคือพลังชีวิตกับความอึดแล้วคัตโซก็ได้จัดการพวกพีระมิดจนหมดจากนั้นพวกเขาก็ได้เดินตามแผนที่ที่เจเพนให้มาจนมาเจอกับหลุมใหญ่เข้าซาลาคุนั้นตัวบางเหมือนกระดาษเลยให้คัตโซลงไปเช็คดูก่อนเอมูจังถึงกับเอ่ยชมคัตโซ ใจดีแล้วยังกล้าหาญอีกเป็นผู้หญิงที่เท่มากเลยค่ะ ซาลาคุเลยเอะใจอ๋อเจ้านั่นเป็นผู้ชายนะเอมูจังยังงงถึงหน้าตาจะเป็นผู้หญิงแต่วิญญาณเป็นผู้ชาย เอมูจังที่ได้ยินแบบนั้นตกใจมากในตอนนั้นเองเสียงคัตโซก็ได้ดังก้องบอกรีบลงมาได้แล้วพวกเขาก็ได้มาถึงพื้นที่ลับที่เจเพนบอกสามารถตกแบบไลฟ์สไตล์เล็กเซอร์เพนได้นะอีกอย่างเจเพนบอกมาว่าเจ้าเล็กเซอร์เพนยังได้ค่าประสบการณ์มากอีกด้วยคัตโซได้ท้าแข่งเลยใครจะตกได้ตัวใหญ่กว่ากันพูดยังไม่ทันขาดคำเบ็ดของซาลาคุก็ดึงตุกตักแต่น่าเสียดายเป็นแค่ปลาแซลมอนธรรมดาแล้วของคัตโซปลาก็กินเบ็ดเหมือนกันซาลาคุคิดว่าน่าจะเป็นแซลมอนเหมือนเดิมย้ายที่กันเถอะทว่าสุภาษิตว่าไว้ปลาใหญ่กินปลาเล็กเอมูจังถึงกับตะโกนลั่น คุณซาลาคุเอียนค่ะไม่ใช่เล็กเซอร์เพนค่ะ เฮ้ยคาโซเจ้านี่แหละใช่เลยวันนี้มาย่างปลาไหลแดกกันซาลาคุจึงได้โอกาสโชว์ของใหม่ย้อนกลับไปที่โรงตีเหล็กเนื่องจากอาวุธหลักของซาลาคุยังใช้การไม่ได้ซาลาคุเลยให้พี่บีตีอาวุธใหม่ให้เป็นดาบคู่ที่ทำจากวัสดุของเอ็มไพร์ควีนและชื่อของมันก็คือ เอ็มไพบีทวินเริ่มมาบักคัตโซที่รับหน้าที่ล่อตีนซาลาคุได้ใช้โอกาสนั้นใช้สไปรัสเอทจนทำให้เจ้าเล็กเซอร์เพนติดสถานะพิษทำลายดูเหมือนว่าดาบขวาของซาลาคุนั้นจะมีคุณสมบัติพิเศษพิษทำลายแล้วถ้าหากโจมตีด้วยพิษทำลายอย่างต่อเนื่องมันจะทะลวงต้านดีบัฟของศัตรูซาลาคุที่เปิดจุดอ่อนของเจ้าเล็กเซอร์เพนให้แล้วคัตโซเลยโจมตีต่อด้วยกำปั้นจิตวิญญาณทมินแต่ว่าปลาไหลที่มีนามว่าเล็กเซอร์เพนนั้นใช่ว่าจะเคี้ยวได้ง่ายๆในจังหวะนั้นเอมูจังก็อยากช่วยอีกแรงทว่าเจ้าเล็กเซอร์เพนได้ตวัดหางโจมตีเอมุแต่ว่าบักคัตโซได้รีเฟกไวทารกเอาตัวเข้ามาแทงช่วยไว้ได้คัตโซที่เป็นสายแทงพอดีแค่นี้ยังทนไหวนะขอบคุณมากค่ะและนั่นทำให้เจ้าเล็กเซอร์เพนหันมาโจมตีคัตโซแทนคัตโซเลยใช้สกิลเลเพลคอเตอร์เพราะสกิลนี้จึงทำให้เจ้าเล็กเซอร์เพนเสียศูนย์การทรงตัวซาลาคุได้บอกโจมตีพร้อมกันตอนนี้แหละแล้วการโจมตีพร้อมกันของพวกซาลาคุทำให้เจ้าเล็กเซอร์เพนถูกจัดการสำเร็จยศสำเร็จแล้วนะคะต่างคนต่างเลเวลอัพบักคัตโซที่ได้สกิลใหม่มาเลยพูดถึงการผสานสกิลบักซาลาคุเลยงงพูดถึงเกมอื่นอีกแล้วเหรอบักคัตโซเลยบอกบัวในแชงฟอนการผสานสกิลก็เป็นเรื่องปกตินะที่เมืองเฟิร์สเทียก็บอกอยู่บักซาลาคุที่ชอบหัวล้านหลื่นคูข้ามเมืองแรกไปถึงกับรับไม่ได้นี่ฉันแค่ข้ามเมืองเดียวพลาดไปกี่เรื่องแล้ววะเนี่ยซาลาคุเลยรีบเปลี่ยนเรื่องทันทีเฮ้ยเอาหน่อยเว้ยไปล่าปลาไหลกันเว้ยตัดมาที่เจเพนมาเจอพวกซาลาคุอีกทีเลเวล42ส่วนคัตโซนั้น40เจเพนเลยถามมีเวลาแค่นิดเดียวแต่พยายามถึงขนาดนี้เกิดอะไรขึ้นหรอบักคัตโซเลยบอกคืองี้นะบักซาลาคุมันหัวล้านหลื่นคูข้ามการสอนบักซาลาคุถึงกับหยุมหัวบักคัตโซมาเฮ้ยคัตโซถ้านายยังพูดอยู่แล้วก็เดี๋ยวได้แดกปลาตินรู้แล้วนะไม่พูดแล้วจากนั้นเจเพนได้บอกอีกว่าการจะไปสู้กับยูนิคมอนเตอร์เวเทอร์เอมอนนั้นต้องไปคุยกับยูนิค NPC ก่อนจากนั้นเจเพนได้พาไปยังพื้นที่ลับเข้าออกได้เฉพาะคืนพระจันทร์เต็มดวงเท่านั้นเพื่อมาเจอกับเซซุนะแห่งวันวานและเจเพนก็ได้แนะนำนี่คือไพ่ตายที่จะมอบวาระสุดท้ายให้กับเวเทอร์เอมอนยังไงล่ะเซตจังที่เห็นซาลาคุครั้งแรกเธอบอกว่าได้กลิ่นอายอันแรงกล้าของคุโรจังติดอยู่ตั้ง2 ส่วนนะแถมยังอยู่กับลูกของมอมแมมจังอีกคุโรกับมอมแมมจังชื่อใครไม่รู้ไปตามกันต่อแล้วเจเพนชิคอนก็ได้ขอให้เซตจังเล่าเรื่องให้ฟังและพวกซาลาคุก็ได้รับเควสเรื่องคือเซตจังนั้นเป็นคนรักของเวเทอร์เอมอนเราผิดใจกันเล็กน้อยแล้วฉันก็ตายไปตั้งแต่นั้นมา
เขาก็คอยปกป้องสุสานของฉันมาตลอด และเขายังใช้โปรแกรมใช้เวทมนต์ที่ฉันสร้างขึ้น ในการสร้างเขตแดน เลยทำให้ไม่มีใครเข้ามายุ่งเกี่ยวด้วย แต่เมื่อถึงคืนจันทร์เสี้ยวเขตแดนจะเกิดรอยแยกคัตโซได้พูดขึ้นมาว่า ก็คือให้กระโจนเข้าไปที่นั่นเพื่อสู้สินะเซจจังที่เห็นเวเทอร์เอมอนอยู่แบบนั้นมาตลอดจึงได้ขอร้อง ได้โปรดช่วยเวเทอร์เอมอนช่วยทำให้เขาได้หลับไหลด้วยนะคะเจเพนจึงได้ตอบรับคำขอร้องนั้นเชื่อมือได้เลยเซจจังพวกเราจะจัดการเจ้าคนที่ทำให้เซจจังกังวลใจให้เองพวกซาลาคุก็แบบนี่ฉันไม่ได้หูเติงได้ยินไม่ผิดใช่ไหมเฮ้นั่นใช่ยายเพนชูก้นจริงๆเหรอคือแบบว่าสมัยก่อนนะเห็นจับ NPC พระราชามาลากเล่นด้วยล่ะใช่เลยสมัยก่อนนะป่าเทียนขนาดจับเจ้าหญิงมาล่อผู้เล่นด้วยล่ะและดูตอนนี้สิกำลังพูดคุยอย่างสนิทกับ NPC ด้วยแหละฟังแล้วไม่ค่อยเข้าหูเจเพนเลยอาละวาดอย่างหนักบักคัสโซกับบักซันลาคุก็แบบใจเย็นก่อนนะครับคุณพี่พวกผมปากมาเองแหละเพราะการยุของบักซันลาคุกับบักคัสโซเจเพนได้ยอมรับใช่แล้วล่ะคนแบบฉันก็อินไปกับเกมจริงจังเป็นเหมือนกันนั่นแหละแล้วนั่นทำให้ซันลาคุพูดกับเจเพนไปว่าก็ดีแล้วนี่การจริงจังและเต็มที่กับอะไรสักอย่างมันย่อมสนุกอยู่แล้วใช่นั่นน่ะคืองานของฉันที่เป็นโปรแกรมเมอร์ยังไงล่ะบักซันลาคุเลยแซวเป็นโปรแท้ๆแต่ยังหายูนิคไม่ได้เลยสักตัวอ้าวเฮ้ยบักฮานี่พูดไม่เข้าหูเดี๋ยวหลบขนไปทำข้าวมันไก่เลยนี่เจเพนที่เห็นคนทะเลาะกับไก่จึงได้หัวเราะออกมาแล้วพูดว่าจริงด้วยสิพวกนายเป็นพวกบ้านนี่นะจากนั้นเจเพนได้กล่าวปลุกความฮึกเหิมอีกฝ่ายเป็นยูนิคมอนเตอร์สุดแข็งแกร่งผู้ปกป้องสุสานเวเทอร์เอมอนถึงอย่างนั้นพวกเราต้องทำได้แน่เอาจริงแล้วไปเอาชัยชนะกันเถอะไปหน่อยเว้ยชนศอกชนหมัดหน่อยเว้ยหลังจากนั้นพวกซาลาคุได้เก็บเวลจนขอบตาดำพี่หนุ่มกันชัยเลยถามว่านี่ถามจริงๆนะคุณไปเติมอะไรมาบ้างเมื่อกี้ก่อนเข้ามาเนี่ยไม่ใช่ดูเหมือนว่าพวกซาลาคุจะได้ฟาร์มเวลซาลาคุเลเวล52คัตโซ46แล้วเอมุจังยังบอกอีกว่าที่รับบิดก็มีสถานที่ประสานสกิลเหมือนกับสกิลการ์เดนเนอร์อยู่อีกอย่างที่บ้านของพระเอกฮิซึโตเมะลาคุโระนั้นมีกฎหนึ่งอย่างคือเช้าแล้วเย็นของวันอาทิตย์ทุกคนจะกินข้าวแล้วพูดคุยพร้อมหน้าพร้อมตากันไม่งั้นแต่ละคนก็จะจมอยู่กับงานอดิเรกแนะนำตัวสักหน่อยแม่ของลาคุโระฮิซึโตเมะเอกะชอบเลี้ยงแมลงและน้องสาวฮิซึโตเมะลูมิชอบนางแบบสายแฟชั่นส่วนพ่อฮิซึโตเมะเซนจิเขาชอบตกปลาภาพตัดมาที่พระเอกกำลังคิดถึงข้อมูลที่เจเพนให้มาเวเทอร์เอมอนจะโจมตีด้วยเฟรมที่เร็วมากเป็นการโจมตีต่อเนื่องที่ตายในทันทีและเป็นวงกว้างฉะนั้นเกมที่เหมาะกับการฝึกนี้ก็คือเกมท้องผุบักซันลาคุที่กะว่าจะมาฝึกแล้วดันมาเจอผู้เล่นใหม่ชื่อดาก้อนไฟแถมยังมีไอคอนท้าสู้เนื่องจากเกมนี้ผู้เล่นใหม่หายากบักซันลาคุได้ตอบรับคำท้าสู้เริ่มมาผู้เล่นใหม่ได้วิ่งตรงเข้ามาพร้อมใช้บัคที่ชื่อไฟบังเกอร์ด้วยบัคนี้จะสามารถโจมตี2ฮิตและดาเมจ2เท่าในทีเดียวแต่ด้วยประสบการณ์ที่ต่างกันเลยโดนบักซาลาคุอ่านเกมแบบกางเกงขาดดากซาลาคุได้ใช้บัคที่ชื่อว่าโยโย่หลบแบบอีซี่บัคโยโย่นี้เป็นการบิดเบียนเท็กเจอร์ของอวตารแถมยังโดนซาลาคุEIฟิตจนแพ้ไปถึงอย่างนั้นดาก้อนไฟยังขอต่ออีก2ยกเริ่มมาดาก้อนไฟได้หลบการโจมตีของซาลาคุด้วยบัคโยโย่ที่เพิ่งเห็นมาได้ไม่นานแล้วยังไม่หมดแค่นี้ดาก้อนไฟได้ดึงขาตัวเองที่ยืดกลับมาพร้อมโจมตีด้วยหมัดพุ่งทะยานทำให้ซาลาคุนั้นรับดาเมจไปเต็มๆเกือบหลับแต่กลับมาได้แต่ว่าข้อเสียหลังจากที่ใช้หมัดพุ่งทะยานนั้นจะทำให้มีแต่ช่องโหว่ซาลาคุจึงได้โอกาสโจมตีด้วยบัคไฟบังเกอร์ทางด้านดาก้อนไฟเองจึงได้ลำไว้เคลื่อนไหวท่าแปลกๆแล้วใช้หมัดพุ่งทะยานซ้อนกัน2หมัดทำให้ซาลาคุตกใจคิดว่านี่มันอะไรกันไม่เคยเห็นมาก่อนเลยลองเดินดูดีกว่าและนั่นทำให้ดาก้อนไฟได้รับชัยชนะไปส่วนซาลาคุที่เพิ่งแพ้มาได้มาปรึกษาพวกผู้เล่นที่ยืนดูอยู่สรุปก็คือได้บัคอันใหม่คุณดาก้อนไฟได้รับสิทธิ์ในการตั้งชื่อบัคและเพื่อเป็นการตอบแทนซาลาคุเลยจะโชว์บัคที่ใช้ยากแถมใช้ได้แค่ตอนเริ่มชื่อบัคนั้นก็คือดอปเพแกงเกอร์บัคนี้นั้นเป็นการแยกร่างแถมยังสามารถให้ AI มาควบคุมอีกร่างได้ด้วยผู้เล่นใหม่อย่างดาก้อนไฟเลยแพ้2รอบติดแล้วดาก้อนไฟได้ขอบคุณที่มาสู้กับผมที่เป็นหน้าใหม่นะครับผมจะไปคิดชื่อเท่ๆให้กับบัคใหม่นะครับหลังจากนั้นเอมุจังได้พาซาลาคุไปผสานสกิลกับพี่เอรุได้แนะนำว่าสกิลที่เลเวลสูงเหมือนกันเอามาจับคู่กันจะได้สกิลที่ดีกว่า
ซาลาคุก็ได้ทำตามคำแนะนำของพี่เอรุและให้พี่เอรุเช็คดูทำการเชื่อมต่อ6สกิลคิดราคาเป็น 6,000 ซาลาคุก็ได้จ่ายตังค์ไปจากนั้นพี่เอรุได้ทำตามสูตรจนออกมากลายเป็นน้ำยาที่ผสมมาซาลาคุสัมผัสได้เลยว่ามีกลิ่นอายของใบกัญชากับใบกระท่อมผสมอยู่หวังว่าท้องผมจะไม่ร่วงใช่ไหมครับซาลาคุก็ดวกเข้าไปรวดเดียวปลดล็อกสกิลทอทองคำเฮ้ยไม่ใช่สกิลที่ได้มา6สกิลสกิลที่ซาลาคุได้มานั้น1 Infight 2 Hand of Fortune 3 Climax Boot 4 Assassin Piet 5 Offload 6 Hanger Wood พี่เอรู้ยังบอกอีกว่าสนใจคัมภีร์สกิลลับไหมเอ่ยเห็นว่าเอมูจังถูกใจคุณ เดี๋ยวลดราคาให้นะ ไหนตอนนั้นเองเอมูจังพยายามจะเตือนซาลาคุแต่โดนปิดปากไว้ก่อนบักซาลาคุก็แบบขี่คุยได้ยังเพื่อนน่ะฉันคิดไว้อยู่แล้วของที่ขายเฉพาะในวังกระต่ายราคาต้องไม่ธรรมดาแน่ฉะนั้นให้เรียกพี่ว่าเสียตึงพี่เอรู้เลยถามว่ามีงบเท่าไหร่หรอคะบักซาลาคุที่มีงบอยู่ประมาณ 80,000 พี่เอรู้ก็โชว์ราคาให้ดูบักซาลาคุถึงกับปาทั่วนี่มันโกงราคาคักบักซาลาคุที่ขี้คุยไว้ตั้งเยอะจะไม่ซื้อก็ไม่ได้ซะด้วยนั่นแหละครับเสียตึงของเราเหลือเงินอยู่150 บาทกับสกิลที่ซื้อมาจันทากระจกวาลีแล้วภาพก็ตัดมาที่ซาลาคุได้มาเจอเจเพนได้บอกถึงปัญหาก่อนจะสู้กับเวเทอร์เอมอนสมาพันธ์อชูล่าได้ใช้ประโยชน์จากการได้เจอยูนิคมอนเตอร์ก็ได้ค่าประสบการณ์เยอะแล้วอีกอย่างทางสมาพันธ์ไม่เห็นด้วยกับการปราบยูนิคมอนเตอร์เวเทอร์เอมอนและเมื่อไม่นานมานี้มีอัปเดตมาใหม่หากจัดการพวก PK ได้จะได้รับเงินรางวัลพร้อมไอเทมกับของที่อยู่ในคลังด้วยแน่นอนว่า PK อย่างพวกเรามีแผนรับมือแต่หากฐานทัพถูกโจมตีแล้วก็บักคัสโซก็แบบเอาจริงดิเจเจเพนก็บอกว่าใช่แล้วล่ะฉันไม่ต้องการแล้วล่ะพวกขี้ขาดแถมยังทำตัวเกะกะนะเพราะงั้นเลยคิดว่าจะบทขยี้สมาพันธ์อชูล่าทิ้งซะซาลาคุกับบักคัสโซก็แบบเอาจังสันเลยบอเจไม่รู้ว่าเมนมาหรือว่าโดนผัวทิ้งนะอันนี้แต่ว่าทรงนี้น่าจะห้ามไม่อยู่หลังจากนั้นแชงกิล่าฟอนเทียได้มีอัปเดตใหญ่ที่ผู้เล่นมากมายต่างตื่นเต้นกันอยู่นั้นเจเพนได้ไปเหมาไอเทมชุบชีวิตจนหมดเมืองแล้วภาพได้ตัดมาที่เลจังเธอได้ส่งเมลชวนซาลาคุไปตรวจสอบอัปเดตใหม่ด้วยกันเหมือนชวนเดทนั่นแหละส่วนทางด้านบักซาลาคุกำลังนั่งจิบชาสบายใจจู่ๆได้มีนกบินตรงเข้ามาหาซาลาคุเอมูจังก็บอกว่าชิวๆไปทางนู้นเลยนะคะคนที่จะขึ้นขี่คุณซาลาคุได้มีแค่ฉันเท่านั้นค่ะที่ไหนได้เป็นเมลจากไซเคิลศูนย์ชวนไปตรวจสอบอัปเดตใหม่ด้วยกันแต่น่าเสียดายไซเคิลศูนย์ดันโดนเรียกรวมตัวกระทันหันเพราะข้อมูลที่ล่วไหลของสมาพันธ์อาชูล่าแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะคืนนี้บักซาลาคุมีศึกใหญ่ที่จ้องสู้และลูกพี่แวดก็ได้โผล่มาบอกว่าคืนนี้จะไปกันสินะครับในที่สุดก็มาถึงคืนนี้แล้วครับสีหน้าใช้ได้เลยนี่นะช่วยสวดสงเจ้าตัวที่เคียงข้างความตายนั่นทีนะแล้วก็อย่าได้ลืมจิตวิญญาณวอปานเชียวล่ะครับแถมเอมูจังยังให้ซาลาคุยืมสร้อยคอเศษเสี้ยวระบุตัวตนเป็นเครื่องรางที่ลูกพี่แวดให้เอมูจังเมื่อนานมาแล้วหลังจากนั้นในยามลาตรีที่ฐานทัพของสมาพันธ์อาชูล่านั้นทุกแขนต่างได้มาร่วมมือกันเพื่อบทขยี้สมาพันธ์อาชูล่าแอตแทกโฮเดอร์ที่เป็นเลจังได้เปิดงานวันช็อตวันคิวไปกำลังเป็น0-0เพราะโดนขัดขวางการเดทกับซาลาคุและด้วยกำลังพลที่ต่างกันหัวหน้าแคนสมาพันธ์อาชูล่าโอสลอตได้สั่งถอยทัพไปยังสวนดอกไม้ลับทางด้านบักซาลาคุกำลังขิงพาเขามาดูนี่สิคัตโซความอื่นบวกตั้ง19นะซาลาคุยังบอกอีกว่านี่เจอบั๊กใหม่ในเกมท้องผูกด้วยละจริงล่ะและเจเพนก็ได้โผล่มารายงานสถานการณ์เป็นไปตามแผนจนน่าเบียดเลยละดูเหมือนแอตแทกโฮเดอร์จะไฟติดมากเลยละเอาละจะทวนแผนอีกทีนะส่วนพวกบักโอสลอตที่กำลังหนีไปทางสวนดอกไม้ลับแต่พอไปถึงดันเข้าไม่ได้เนื่องจากมีผู้เล่นกำลังต่อสู้กับยูนิคมอนเตอร์บักโอสลอตเลยหัวร้อนว่าโถ่ไอ้เจเฮงสวยนั่นกลับมาหาพวกซาลาคุพวกเขาได้เข้าร่วมปาร์ตี้พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับเวเทอร์เอมอนแล้วเจเพนยังบอกอีกว่าเทตนะความต้องการของเธอฉันจะเป็นคนไม่สิพวกเราจะทำให้สมหวังเองถ้าอย่างนั้นไปเจอหน้าหน่อยดีกว่าพวกซาลาคุได้เข้ามาที่รอยแยกเพื่อเผชิญหน้ากับยูนิคมอนเตอร์ผู้ปกป้องสุสานเวเทอร์เอมอนแถมพวกซาลาคุยังโดนบังคับให้เลเวลเหลือแค่50เจเพนได้ส่งซาลาคุไปเป็นตัวเปิด
ก่อนจะเกิดต้องโดนเปิดจนได้ซันลาคุจึงได้เดินเข้าไปท้าทายว่าผู้ปกป้องสุสานเวเทอร์เอมอนเรามาประลองณช่วงพริบตายังพูดไม่ขาดคำเวเทอร์เอมอนได้โจมตีด้วยสะบั้นสายลมแต่ว่าซันลาคุก็ได้รีเฟกไว้รุ่นหลบมาและสวนกลับด้วยสกิลอินไฟสาดเข้าไปเต็มที่ขี้เต็มทรงอย่าลืมล้างก้นด้วยนะครับไม่ใช่ทั้งที่โดนซันลาคุเตะเข้าไปเต็มข้อขนาดนั้นเวเทอร์เอมอนยังโจมตีด้วยสะบั้นสายลมอีกครั้งแต่โดนซันลาคุสวนกลับด้วยแพลิงโพเทคเจเพียนถึงกับอุทานขึ้นมาว่าเอ๊ะมองออกตั้งแต่ครั้งแรกจริงๆเหรอเนี่ยย้อนกลับไปตอนประชุมวางแผนเจเพียนได้บอกสะบั้นสายลมศิลปะดาบความเร็วระดับเทพที่สงสัยกันว่าเกิดขึ้นในเฟรมเดียวแถมยังเจาะเกาะอีกด้วยเพราะงั้นต้องหลบหรือไม่ก็สะท้อนออกไปนะคัตโซก็พูดว่าแบบนั้นเร็วมากเลยละสิถูกบังคับให้เลเวลต่างกัน150แล้วยังโจมตีถึงตายในพริบตาได้รัวๆคิดยังไงก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่ควรสู้ด้วยเลยนะพวกเขาจึงนึกขึ้นได้ว่าบางทีเวเทอร์เอมอนอาจมีเงื่อนไขชนะแบบพิเศษไม่จำเป็นต้องทำให้เลือดศัตรูเหลือศูนย์ส่วนเงื่อนไขนั้นเจเพนก็เดาไว้ว่าบางทีคงจะเป็นเมื่อครบกำหนดเวลาก่อนอื่นในเฟสแรกคือรอดให้ได้10 นาทีเจเพนยังเชื่อมั่นอีกว่าถ้าหากเป็นซันลาคุคุงที่สู้สูสีกับโปรแกรมเมอร์แล้วก็ต้องพิชิตการโจมตีของเจ้านั้นได้แน่และในระหว่างที่ซันลาคุกำลังสู้กับเวเทอร์เอมอนอยู่นั้นบักคัตโซก็ได้ท่องคาถาจดจำการเคลื่อนไหวทุกอย่างของเวเทอร์เอมอนโมชั่นที่เกิดจากการสะบั้นลมนั้นจะเริ่มจากการเอามือขวาลงมาแล้วฟันเป็นแนวนอนระยะ2 มือหลังจากนั้นจะติดดีเลย์หรือไม่ก็ฟันขึ้นส่วนเจเพียนนั้นก็ได้ใช้ตาช่างแห่งความเท่าเทียมทว่าซันลาคุที่พยายามจะโจมตีเวเทอร์เอมอนนั้นดันเสียท่าซะได้แล้วเวเทอร์เอมอนได้สวนกลับด้วยการโจมตีความเร็วระดับเทพสะบั้นสายลมณชั่วพริบตาเดียวHPของซันลาคุก็ได้เหลือศูนย์กันเลยบักคัตโซจึงรีบใช้ผลึกน้ำตาแห่งการเกิดใหม่ทำให้ซันลาคุเกือบหลับแต่กลับมาได้ย้อนกลับไปตอนที่ทบทวนแผนการเจเพนได้แจกจ่ายไอเทมชุบชีวิตแต่ไอเทมชุบชีวิตมีเงื่อนไขใช้งานกับผู้เล่นที่หมดสภาพภายใน10 วิเท่านั้นเจเพนนั้นได้ไปเหมาหมดในแต่ละเมืองได้มาทั้งหมด12 ลูกเจเพนยังบอกอีกว่าใช้งานให้ดีๆล่ะ1 ลูกราคา4 ล้านเลยนะกว่าซันลาคุถึงขั้นตาเหลือกเป็นล้านเลยแล้วและเจเพนได้แบ่งไอเทมชุบชีวิตให้คนละ4 ลูกแถมยังมียาเทพแห่งชีวิตสามารถชุบชีวิตและฟื้นฟูพลังชีวิตได้ครึ่งหนึ่งคนละ5 อันเจเพนได้บอกอีกว่าด้วยไอเทมฟื้นคืนชีพ27 ชิ้นเราจะให้ซันลาคุรับมือกับการโจมตีของเวเทอร์เอมอนเป็นหลักถ้าหากซันลาคุคงถูกเล่นงานเมื่อไหร่ฉันกับคัตโซจะชุบชีวิตและรับมือการโจมตีไว้ก่อนช่วงหนึ่งกลับมาที่บักซันลาคุที่เกือบหลับแต่กลับมาได้และทันใดนั้นเองเวเทอร์เอมอนได้หันไปโจมตีคัตโซแทนระหว่างนั้นเจเพนได้พูดขึ้นมาว่ารอดมาได้2 นาที 5 วิทำลายสถิติใหม่เลยละแต่ว่าอาวุธเอ็มไพบีทวินของซันลาคุจนจะพังซะแล้วณตอนนั้นซันลาคุได้ตัดสินใจเปลี่ยนอาวุธเพื่อเตรียมรับมือกับเวเทอร์เอมอนและในจังหวะที่คัตโซกำลังหลอกล่อเวเทอร์เอมอนอยู่นั้นทำให้ซันลาคุได้จังหวะโจมตีเวเทอร์เอมอนแต่การโจมตีนั้นก็ไม่สามารถทำดาเมจให้เวเทอร์เอมอนได้แม้แต่นิดเดียวฉะนั้นสิ่งที่พวกเขาทำได้ก็คือการหลบการโจมตีของเวเทอร์เอมอนทั้งหมดให้ได้ทว่าจู่ๆเวเทอร์เอมอนได้โจมตีด้วยท่าละครั้งอัศนีเจเพนรีบเตือนว่าละครั้งอัศนีเป็นท่าที่ปล่อยสายฟ้าฟาดอย่างต่อเนื่อง5 วิแล้วยังมีการโจมตีด้วยกลุ่มก้อนเมฆาที่ทำซันลาคุวูบไปเลยครั้งหนึ่งณเวลานั้นพวกซันลาคุได้พยายามหลบการโจมตีของเวเทอร์เอมอนที่โดนทีเดียวตายทุกการโจมตีไม่ว่าจะตายกี่ครั้งต่อกี่ครั้งพวกเขาก็ยังยืนการ์ดที่จะเผชิญหน้ากับเวเทอร์เอมอนขนาดคัตโซยังบอกเลยว่าไม่ไหวหรอกหนีได้30 นาทีก็ปฏิหารแล้วในที่สุดก็ครบ10 นาทีเวเทอร์เอมอนที่เข้าเฟส 2ได้กล่าวขึ้นมาว่า Export ซัมมอนคอหมาศึกจักรกีเลนบักคัตโซที่เตรียมรับมือมั่นใจมากว่าเป็นไปตามข้อมูลเลยถึงเวลาที่พี่จะโชว์ข้อศอกหมาแล้วเว้ยแต่ว่ากีเลนที่เรียกออกมานั้นก็ตัวบักใหญ่บักคัตโซถึงกับอุทานขึ้นมาว่าไม่นึกว่าตัวจะใหญ่ขนาดนี้ตดใส่กูทีเดียวก็ตายแล้วมั้งเนี่ยและถ้าหากกีเลนรวมร่างกับเวเทอร์เอมอนได้แล้วก็จบเฮแน่แถมถ้าหากปล่อยไว้มันจะยิงมิสไซล์และเลเซอร์ไปทั่วทางด้านเจเพนนั้นคิดว่าซันลาคุคุงกับคัตโซคุงทำหน้าที่ได้ดีก็จริงแต่ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปไอเทมชุบชีวิตได้หมดก่อนแน่ๆถ้าจะใช้ต้องตอนนี้แหละแต่ช่างเห็นความเท่าเทียมที่ไปยืมมานั้น
มีผลคือให้ใส่ไอเทมลงไปยังถาดถวายเพื่อรับค่าตอบแทนที่เทียบเท่าจากถาดถวยพร เจเพนเลยโต๊ะเต็งต่ำฟาดเข้าไป 30 ล้าน เพื่อเพิ่มสกิลพอยต์300 แต้มให้กับพวกซาลาคุส่วนสเตตัสที่เพิ่มขึ้นมีความอึดกับโชคลาภทางด้านซาลาคุที่รู้ว่าตัวเองทำดาเมจไม่ได้ จึงถอดอาวุธและฉายสกิลอินไฟเพื่อเข้าไปชิดตัวของเวเทอร์เอมอนและในจังหวะที่เวเทอร์เอมอนกำลังจะโจมตีด้วยสะบั้นสายลมซาลาคุได้ใช้สกิล Hand of Fortune จนทำให้ดาบกระเด็นออกไปซาลาคุจึงรีบใช้สกิลสเก็ตฟุตรีบไปขวาดาบเอาไว้จนได้แต่ดาบของเวเทอร์เอมอนนั้นก็หนักเอาเรื่องส่วนคัตโซก็บอกว่าสเตตัสเพิ่มขึ้นก็จริงแต่แค่นี้หยุดเจ้านี่ไม่ได้เจเพียนเลยบอกว่า คาโซคุงเฟส 2เหลือแค่10 นาทีระหว่างนั้นขอแค่อดทนกอดติดมันอย่าให้ตก แล้วนั่นทำให้คัตโซนึกไอเดียออกในระหว่างที่มัวแต่สนใจคัตโซอยู่นั้นทันใดนั้นเองเวเทอร์เอมอนได้หันมาโจมตีซาลาคุด้วยท่าวายุพิโรธกลับซาลาคุรีเฟกไม่รุ่นหลบไม่ทันเรียกได้ว่าปาดเหงื่อกันเลยเพราะว่าถึงซาลาคุจะหลบได้แต่ตำแหน่งเวเทอร์เอมอนดันใกล้เจเพนเกินไปเวเทอร์เอมอนได้หันเข้ามาโจมตีเจเพนทันทีซาลาคุจึงรีบเข้าไปช่วยเจเพนแต่ซาลาคุก็โดนท่าวายุพิโรธของเวเทอร์เอมอนจน SP หมดหลอดกันเลยเจเพนเลยรีบวิ่งหลบไปแล้วชุบชีวิตซาลาคุกลับมาคัมแบ็กอีกครั้งทางด้านคัตโซก็แบบจนในที่สุดเวเทอร์เอมอนได้หยุดการโจมตีเฟส 2ได้สิ้นสุดเจเพนได้พูดขึ้นมาว่า สมัยก่อนฉันกับสมาพันธ์อัลชูล่าเคยมาถึงจุดนี้ได้แค่ครั้งเดียว ตอนที่มาคราวก่อนสมาพันธ์อัลชูล่าตายกันหมดตั้งแต่เริ่มเลยเวเทอร์เอมอนตอนที่คำรามจะปล่อยคลื่นแรงกระแทกถึงแม้จะมีบัฟป้องกันก็ยังตายยังเครียด ซาลาคุเลยถามว่า ฟังแล้วดูเป็นข้อมูลที่สิ้นหวังมากนะ แต่สีหน้าเธอเหมือนมีแผนลับอยู่เจเพนก็แบบย้อนกลับไปตอนที่เจเพนได้ยินว่าเวเทอร์เอมอนเป็นอันเดดเลยคาดว่าน่าจะเป็นอันเดดมอนสเตอร์เจเพนจึงได้โยนน้ำของสติศักดิ์สิทธิ์ใส่เวเทอร์เอมอนและนั่นทำให้เวเทอร์เอมอนไม่ปล่อยคลื่นแรงกระแทกออกมาแล้วในที่สุดเฟส 3ก็ได้เริ่มขึ้นในขณะนั้นเองกีเลนได้แปลงร่างเป็นหุ่นยักษ์ซาลาคุเลยบอกให้เจเพนไปช่วยคัตโซถ้าหากเจ้านั่นรวมร่างกับเวเทอร์เอมอนได้เราแย่แน่ส่วนเวเทอร์เอมอนน่ะเชื่อมือฉันเถอะฉันจะทนได้ครบ10 นาทีให้ได้เจเพนก็บอกว่า เข้าใจแล้วแต่อย่าทำอะไรบ้าบินล่ะและก็ฝากด้วยล่ะซาลาคุคุง ณตอนที่สวนทางกันนั้นซาลาคุคิดว่า โทษทีนะเพนชกอน บอสที่ต้องทนให้ได้30 นาทีนะแบบนั้นในฐานะเกมแล้วมันสนุกจริงๆนะเหรอขอบอกไว้เลยแล้วกันโคตรน่าเบื่อซาลาคุที่บ่นไปด้วยสู้ไปด้วยได้โจมตีสวนเวเทอร์เอมอนจนสามารถทำดาเมจได้ซาลาคุที่รู้ว่าทำดาเมจได้จึงงัดไพ่ตายออกมาสวมใส่หมวกด้วงกับอาวุธจันทราฉันจะจัดการแกให้ได้ก่อนที่แกจะตายไปเองก็แล้วกันผู้ปกป้องสุสานเวเทอร์เอมอนณตอนที่เวเทอร์เอมอนโจมตีมานั้นซาลาคุก็ได้โชว์สกิลแพรี่ด้วยหัวแล้วโจมตีต่อด้วยสกิลจันทากระจกวาลีแล้วยังมีสกิลแอสซัสซินเพียสกับสกิลดิวพิสเซอร์การโจมตีต่อเนื่องของซาลาคุถึงกับทำให้เวเทอร์เอมอนนั้นคุกเข่าลงได้ส่วนทางด้านเจเพนที่รับมือกับกีเลนนั้นเรียกได้ว่าเสียเปรียบมากเจเพนเลยงัดยาลูกกรวิญญาณมารสามารถเพิ่มสเตตัสเทียบเท่ากับเลเวล 99 ได้เป็นเวลา 15 นาทีแต่ว่าเจเพนจะเตือนคัตโซว่ามีผลข้างเคียงบักคัตโซก็หัวล้านหลื่นคูแดกเข้าไปแล้วเจเพนก็บอกว่า ผลข้างเคียงก็คือประสาทการรับรู้จะเพี้ยนไปและเลเวลจะลดลงทีละ1เลเวลทุกๆ30 วินะส่วนฉันจะใช้แต้มจากตาช่าง บักคัตโซก็แบบอ้าวเฮ้ยอีกทางด้านหนึ่งนั้นซาลาคุจะใช้สกิลขายแม็กบูทผลของมันก็คือยิ่งเลเวลของศัตรูสูงกว่าเท่าไหร่ยิ่งเสริมสเตตัสทั้งหมดให้สูงขึ้นเท่านั้นและสกิลแฮงเกอร์วูฟเป็นสกิลที่เพิ่มความสามารถขึ้นอยู่กับความน้อยของเลือดที่เหลืออยู่แล้วในระหว่างที่สู้กันนั้นเวเทอร์เอมอนได้เห็นสร้อยคอของซาลาคุแล้วเวเทอร์เอมอนก็ได้เข้าโหมดเนื้อเรื่องยืนยันชิ้นส่วนอาริสบักซาลาคุคิดว่าจะให้มาวิเคราะห์เนื้อเรื่องตอนนี้เนี่ยนะสิ่งที่ผมคาใจในคำพูดของเวเทอร์เอมอนก็คืออาริสนั้นคือใครกับคำพูดที่บอกว่าฟอนเทียนั้นสำเร็จลุล่วงแล้วเอาละครับไปตามกันต่อแล้วเวเทอร์เอมอนได้กล่าวขึ้นมาว่าถ้าหากมาเหยียบย่ำคำสาบานของข้าแล้วก็จงถูกบทขยี้ด้วยพิชิตท่องนภาของข้าเสียเถอะณเวลานั้นเวเทอร์เอมอนได้กระหน่ำทุกกระบวนท่าที่มีโจมตีซาลาคุอย่างต่อเนื่องโดยที่ไม่สนคูลดาวน์แม้แต่น้อย
แถมยังมีการโจมตีด้วยท่าประสานอีก ทั้งที่การโจมตีทุกการโจมตีโดนทีเดียวตายแต่ซันลาคุยังปากแซบอีกว่า เป็นอะไรไปอย่าคิดว่าแค่นี้จะจัดการฉันได้นะ ฉันเองก็มีแผนที่คิดไว้ นัดชั่วพริบตาที่ซันลาคุยังพูดไม่ขาดคำเวเทอร์เอมอนได้ปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าซันลาคุอย่างรวดเร็ว และที่แย่ไปกว่านั้นซันลาคุยังโดนล็อกขาไว้อีกณเวลานั้นซันลาคุคิดว่านี่มันไม่เหมือนกับที่ผ่านๆมามีแต่ต้องรับไว้เท่านั้น และใช้หมวกแพรรี่ให้โดนเท่านั้นต้องแพรรี่ไม่ว่ายังไงก็ต้องมองให้ออกในช่วงคำกล่าวสุดท้ายของเวเทอร์เอมอนข้าสะบั้นได้แม้แต่มังกรนภาปลอดโปร่งณชั่วพริบตาเดียวที่ซันลาคุพยายามจะแพรรี่ทว่าถ้านภาปลอดโปร่งนั้นอันตรายเกินไปแม้แต่หมวกของซันลาคุยังถูกทำลายไปด้วยถึง SP ของซันลาคุจะหมดหลอดไปแล้วถึงอย่างนั้นซันลาคุก็ไม่มีท่าทีที่จะยอมแพ้ท่านี้อันตรายเกินไปแต่บอกแล้วไงอย่าคิดว่าแค่นี้จะจัดการฉันได้นะซันลาคุได้ชุบชีวิตตัวเองฟื้นกลับขึ้นมาอีกครั้งแต่ว่าอุปกรณ์สวมใส่2 ชิ้นที่รับการโจมตีนั้นถูกทำลายหมดเวเทอร์เอมอนที่เห็นซันลาคุยังไม่ตายได้กล่าวขึ้นมาว่าตราบใดที่ไม่อาจก้าวข้ามไม้ตายของข้าได้ร่างนี้ก็ไม่อาจสูญสลายได้แล้วเวเทอร์เอมอนก็ได้โจมตีด้วยพิชิตท้องนภาซ้ำแล้วซ้ำเล่าพิชิตท้องนภาของเวเทอร์เอมอนทำให้ซันลาคุฉายผลึกน้ำตาแห่งการเกิดใหม่จนหมดเหลือแค่ยาเทพ5 อันหลังจากที่ซันลาคุตายซ้ำตายซากทำให้เขาคาดเดาได้ว่าต้องพิชิตท่านภาปลอดโปร่งเท่านั้นถึงจะชนะเวเทอร์เอมอนได้และสิ่งที่จำเป็นก็คือแพรรี่แต่ถ้าหากกะจังหวะแพรรี่พลาดแม้แต่นิดเดียวอาวุธก็จะถูกทำลายเพื่อไม่ให้เป็นแบบนั้นซันลาคุจึงได้เตรียมการและรออีกเดียวเถอะเวเทอร์เอมอนตัดมาทางด้านเจเพนนั้นเธอได้ลองโจมตีทุกส่วนของกีเลนแต่ว่ามีตรงท้องของเจ้ากีเลนที่แข็งกว่าปกติเจเพนเลยคาดว่าน่าจะเป็นจุดอ่อนเจเพนเลยใช้สกิลสเปียร์ออฟซันเลจนสามารถทำลายเกราะแข็งของกีเลนได้ทว่าเจ้ากีเลนได้ยิงเลเซอร์ออกมามั่วซั่วเจเพนก็บอกกับคัตโซให้รีบจัดการถ้าหากซันลาคุโดนลูกหลงแล้วก็คงโดนย้อเย้ยว่าฉันสู้กับยูนิคมอนสเตอร์คนเดียวแท้ๆแต่ทางนั้นทั้ง2 คนยังจัดการมาไม่ได้เลยโอ้มีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานแล้วนั่นทำให้พวกเขาตัดสินใจเข้าปะทะกับกีเลนเจเพียนได้บุกฝ่าการโจมตีและใช้ชาโดว์เวทสกิลนี้จะหยุดการเคลื่อนไหวจนกว่าหอกนั้นจะสลายไปในช่วงเวลาที่กีเลนกำลังหยุดนิ่งอยู่นั้นเจเพียนได้คว้างหอกอันสุดท้ายออกมาทว่าดันมีมิกไซเทโค้งมาโดนเจเพนเข้าไปเต็มบักคัสโซเห็นท่าไม่ดีเลยรีบวิ่งไปชุบแต่เจเพนก็บอกว่าไม่มีปัญหาและเจเพนได้คว้างหอกออกไปโดนท้องของเจ้ากีเลนเต็มแลกมากันไปและให้คัสโซโจมตีต่อด้วยกำปั้นจิตวิญญาณทมินเกินพิกัดจนทำให้เจ้ากีเลนถูกค้นลงในที่สุดส่วนทางด้านซันลาคุไอเทมชุบชีวิตก็หมดแล้วในที่สุดซันลาคุก็ได้กล่าวขึ้นมาว่าผู้ปกป้องสุสานเวเทอร์เอมอนมาพิชิตสุดยอดเพลงดาบและเข้าสู่ฉากสุดท้ายกันเถอะณเวลานั้นเวเทอร์เอมอนได้เริ่มโจมตีซันลาคุด้วยทุกกระบวนท่าที่มีครั้งแล้วครั้งเล่าไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งทั้งที่ทุกการโจมตีโดนทีเดียวตายแต่ก็ไม่มีการโจมตีไหนที่โดนซันลาคุเลยแม้แต่ครั้งเดียวจนในที่สุดก็มาถึงท่านภาปลอดโปร่งซันลาคุได้งัดไพ่ตายออกมารวมอาวุธเป็นจันทราครึ่งแฝดบัฟของอาวุธยิ่งสเตตัสน้อยกว่าศัตรูเท่าไหร่จะได้รับความแรงคีกับอัตราคีมากขึ้นเท่านั้นจะว่าสกิลขายแม็กบูทดันใช้ไม่ได้เนื่องจาก SP ต้องเหลือ1 ใน 3ซันลาคุถึงกับตาสวดอ้าวเฮ้ยพลาดแล้วไงแล้วในตอนที่เวเทอร์เอมอนกำลังจะฟาดฟันดาบลงนั้นเจเพนได้โยนมีดมาสตันไว้พอดีบักซันลาคุจึงได้โอกาสแทนตัวเองเพื่อให้สกิลทำงานและด้วยค่าครองโชคลาภทำให้ SP เหลือ1บัตรทั้งหมดที่ซันลาคุมีจึงได้ระเบิดพลังออกมาพร้อมกันเวเทอร์เอมอนได้ฟาดฟันลงมาด้วยนภาปลอดโปร่งซันลาคุก็แพรรี่ด้วยเวเซนวอลปานหลานปะทะกันอย่างรุนแรงซันลาคุยังพูดอีกว่าได้เวลานอนแล้วผู้ปกป้องสุสานเวเทอร์เอมอนและแล้วในที่สุดสุดยอดเพลงดาบเขาก็พิชิตมันได้แล้วก่อนที่เวเทอร์เอมอนจะสลายหายไปได้กล่าวขึ้นมาว่าเก่งมากที่มองเพลงดาบของข้าออกยอดเยี่ยมหลังจากนั้นเซตนะได้โผล่มาบอกคำใบ้ พวกเธอคือผู้เบิกทางถ้าหากพวกเธออยากรู้ต้นตอของตนเอง
ซึ่งเป็นความจริงของโลกแล้วก็จงออกตามหาบาฮามุสซะและเซจังก่อนที่เธอจะหายไปได้กล่าวขอบคุณทุกคนมากนะ และก็อาเธอร์ขอบคุณที่มาหาอยู่เสมอนะทำให้เจเพนน้ำตาแตกบักคาโซกับซาลาคุก็เข้ากันเป็นปีเป็นขุยย้อเย้ยแล้วจู่ๆได้มีการแจ้งเตือนเคลียร์เคสยูนิคซี่นาริโอเอ็กตาสำเร็จเจเพนก็ได้ขอบคุณพวกซาลาคุทั้ง2 คนขอบคุณที่ยอมทำตามความเอาแต่ใจของฉันนะคาโซก็บอกว่าที่พวกเราเข้าร่วมด้วยก็เพราะพวกเราหิวแสงอยู่แล้วนะส่วนบักซาลาคุกำลังตื่นเต้นกับรางวัลที่จัดการยูนิคมอนเตอร์ตัวแรกได้แล้วอยู่ๆก็ได้มีระฆังดังลั่นทั่วแชงกิล่าฟอนเทียขอแจ้งเตือนทุกท่านที่กำลังเล่นแชงกิล่าฟอนเทียอยู่ยูนิคมอนเตอร์ผู้ปกป้องสสารเวเทอร์เอมอนได้ถูกจัดการลงแล้วชื่อของผู้เล่นที่จัดการได้คือซาลาคุโอ้ยคัตโซอาเธอร์เพนชิลกอน3 คนนี้และเนื่องจากยูนิคมอนเตอร์ถูกจัดการทำให้เวิร์กสตอรี่ของแชงกิล่าฟอนเทียดำเนินต่อแล้วค่ะแล้วเวิร์กสตอรี่ได้เพิ่มขึ้นเป็น 12%ตัดมาที่หอสมุดราชวังดูเหมือนว่าชื่อของยูนิคมอนเตอร์จะถูกเปิดเผยมาแล้ว5 ตัว1ชีฟวูม2ไลคาออน3คูทานิส4ออร์เคสตรา5เวเทอร์เอมอนตัดภาพมาที่การประชุมของหัวหน้าแคนวูฟชวาดเธอนั้นก็เจ็บใจที่ถูกเจเพนหลอกใช้ให้ไปกระทืบสมาพันธ์อชูล่าแล้วดูเหมือนว่าเจไซเกอร์ลอยจะสนใจในตัวซาลาคุมากยิ้มหวานมาเลยในระหว่างประชุมไซเกอร์0ได้หายตัวไปเพราะเพื่อนตกอยู่ในอันตรายหัวหน้าแคนก็ไม่ว่าอะไรเห็นว่าได้เพื่อนใหม่จะคอยเชียร์ก็แล้วกันตัดมาที่ซาลาคุที่กำลังโดนพวกโอสลอสดักหน้าปากซอยแล้วดูเหมือนว่าโอสลอสจะเป็นน้องชายของเจเพนเลยปากแซบไปว่าเอ๊ะพวกขี้ขาดมัวเตี่ยวหัวหดตดหายยังอยู่อีกเหรอเนี่ยบักโอสลอสเลยกะจะพีเคพวกซาลาคุและชิงไอเทมทั้งหมดคงจะเหนื่อยจากการสู้ยูนิคมอนเตอร์มาละสิจัดการเลยแต่ว่าได้มีการรับมือมาตรการ PK สัญญาณขอความช่วยเหลือไซเกอร์0ได้ปรากฏตัวออกมากระทืบพวกโอสลอสจนตายห่านกันหมดและซาลาคุก็ได้ขอบคุณมากนะคุณไซเกอร์0ไม่นึกว่าจะมาเร็วขนาดนี้ไซเกอร์0เธอก็บอกว่าไม่หรอกอันนี้ในความคิดที่จริงขอบคุณที่เรียกตัวมาค่ะและเธอยังแสดงความยินดีกับพวกซาลาคุที่จัดการยูนิคมอนเตอร์ได้ส่วนบักซาลาคุคิดว่าเอาไงดีวะเรียกเขามาแล้วจะไล่กลับไปเลยก็ไม่ได้ส่วนเลจังที่โดนจ้องเขม็งคิดว่าหล่อมากค่ะจากนั้นเจเพนได้ขอให้ไซเกอร์0ช่วยคิวฉันหน่อยได้ไหมเพื่อเคลียร์เรื่องผิดๆให้หมดไปแต่ว่าฉันอยากลองสู้จริงจังสักครั้งกับพลังทำลายสูงสุด Attack Holder โดยการต่อสู้ครั้งนี้มีผลึกน้ำตาแห่งการเกิดใหม่2 ลูกกับไอเทมของพวกโอสลอสเป็นเดิมพันเรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆแถมได้โชว์ผัวด้วยล่ะค่ะเลจังที่ผัวยืนดูอยู่แน่นอนว่ารับคำท้าทันทีไซเกอร์0นั้นเธอก็ใช้สกิลพลิกกลับพร้อมเปิดฉายทั้ง5 บัฟส่วนทางด้านเจเพนนั้นก็ไม่ยอมน้อยหน้าเหมือนกันเริ่มมาการปะทะของทั้ง2 ฝ่ายเรียกได้ว่าสูสีกันมากแต่ว่าดาบของเจเพนนั้นดันดึงไม่ออกทำให้โดนการโจมตีของไซเกอร์0เข้าไปเต็มเรียกได้ว่าเต็มเม็ดเต็มหน่วยถึงอย่างนั้นเจเพนก็ยังรอดมาได้กระผมไม่ทราบเลยครับว่าเจเพนให้พระอะไรมาทว่าไซเกอร์0ได้ฉายไม้ตายเคออสวอยเจเพนที่โดนไม้ตายเคออสวอยเข้าไปเต็มไม่เหลือแม้แต่ขี้เถ้าพวกบักซาลาคุรีบเก็บของให้ไซเกอร์0ทันทีไม่งั้นเดี๋ยวเป็นขี้เถ้าเหมือนกันหลังจากนั้นไซเกอร์0ได้ถามว่าคุณซาลาคุกับคุณเพนชิกอนมีความสัมพันธ์กันยังไงหรอคะซาลาคุก็ตอบว่าเพื่อนเล่นเกมไซเกอร์0ที่ได้ยินแบบนั้นทำให้เธอรู้สึกสบายใจแต่แล้วเวลาวาร์ปของไซเกอร์0ก็กำลังจะหมดก่อนเวลาจะหมดเธอได้ชวนซาลาคุว่าแต่ว่าถ้ามีโอกาสเรามาผจญภัยด้วยกันแล้วก็วาร์ปหายไปเลยทว่ายังเหลือดาบที่เจเพนชายซาลาคุเลยเก็บเอาไว้จากนั้นพวกซาลาคุก็ได้กลับมาที่เมืองเทิร์นเลมาพอซาลาคุมาถึงห้องปุ๊บเอมูจังก็กระโดดซาดเหลาใส่บักซาลาคุเซฟเกมพอดีจากนั้นซาลาคุก็ได้คืนสร้อยคอให้กับเอมูจังเพราะเจ้านี่เลยทำให้จัดการเวเทอร์เอมอนได้นะขอบคุณนะตัดมาทางด้านบริษัทแชงกิล่าฟอนเทียก็ว้าวุ่นกันใหญ่ไม่นึกว่าเวเทอร์เอมอนตัวระดับกลางหรือไม่ก็ลำดับท้ายๆจะถูกจัดการได้เป็นตัวแรกถ้าหากเป็นไปตามลำดับควรเป็นทาคุนิเป็นตัวแรก
และนั่นก็ทำให้ผู้อำนวยการฝ่ายผลิตทะเลาะกับผู้ก่อตั้งบริษัทยูโทเปียลิซึกับซึคุโยะและหัวหน้าฝ่ายโฆษณาก็กะจังหวะจะเข้ามาห้าม แต่ก็โดนลูกหลงแสบถึงสวงทะลวงถึงตูดพอดีเป็นโรคกระเพาะ ตัดภาพมาที่เลจังกำลังฝันหวานก้าวหน้าขึ้นเยอะเลยตัวฉันโดนซาลาคุคุงเรียกตัวด้วย แถมได้ของขวัญอีกอุ้ยแค่นึกภาพก็หล่อแล้วค่ะ เช้าต่อมาบักซาลาคุรีบเข้าเกม แต่ก็โดนลูกพี่แวดเรียกตัว ลูกพี่แวดก็ถามซาลาคุว่า เจ้าตัวที่เคียงข้างความตายเป็นยังไงบ้างล่ะซาลาคุก็ตอบว่าเวเทอร์เอมอนแข็งแกร่งมากครับ เจ้าลูเซอร์วูดอะไรนั่นเทียบไม่ได้เลยครับ แถมเขายังชมผมอีกว่ายอดเยี่ยมงั้นเหรอและลูกพี่แวดได้ถามซาลาคุว่านายอยากรู้ความจริงของโลกหรือเปล่าแน่นอนครับว่าซาลาคุอยากรู้ลูกพี่แวดเลยให้ซาลาคุไปรวบรวมไอเทมทั้ง3อย่างมา 1. เครื่องรับสัญญาณเดลต้า 2. เครื่องระบุพิกัดเดลต้า 3. เครื่องส่งสัญญาณเดลต้าแต่บักซาลาคุก็ไม่รู้ว่าจะไปหาที่ไหนเลยขอคำใบ้ของลูกพี่แวดคือซากปราสาทเก่าประกายแสงหล่นผลสิ้นสูญแถมไม่มีบอกในแผนที่เทิร์นเลมาซาลาคุเลยคิดว่าจะไปซื้อแผนที่กับน้องของเอมูจังและลูกพี่แวดก็เดินออกไปซาลาคุก็จะเช็คของหลังจากที่สู้กับเวเทอร์เอมอนเลเวลของซาลาคุ78พร้อมสกิลใหม่อีกเพียบแล้วในที่สุดของที่ได้จากเวเทอร์เอมอน3ชิ้นที่1หนังสือแห่งความจริงของโลกซาลาคุก็เก็บไว้อ่านทีหลังชิ้นที่2เป็นคัมภีร์ที่สามารถเรียนกระบวนท่าทีเวเทอร์เอมอนใช้ได้ทั้งหมดชิ้นนี้ทำซาลาคุว้าวแตกเรียนวิชาของเวเทอร์เอมอนได้ด้วยเหรอเนี่ยและไอเทมชิ้นสุดท้ายกุญแจห้องเก็บของอินเวนทอเรียกรณีที่ถูกผู้เล่นคนอื่นฆ่าตายของที่เก็บไว้ข้างในจะไม่ถูกช่วงชิงไปแถมสามารถเข้าไปข้างในได้บักซาลาคุจึงรีบสวมใส่แล้วเข้าไปข้างในมองดูแล้วก็เหมือนจะเป็นของธรรมดาพอเข้ามาบักซาลาคุถึงกับตกตะลึงอึ้งทึ่งเสียวกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้านี่มันอะไรเนี่ยตัดภาพมาที่เจเพนนั้นก็ได้จุติเกิดใหม่แล้วมาไหว้หลุมศพของเซจังเจเพนก็บอกว่าที่จริงก็กะว่าจะเลิกเล่นหลังจากที่จัดการเวเทอร์เอมอนได้แต่ว่าเข้าใจแล้วละเซจังอย่าบาฮามุดหรืออะไรก็ตามฉันจะเปิดเผยความจริงจนหมดเปลือกเลยตัดภาพมาที่อูโอมิเคชื่อนอกเกมของคาโซนั่นเองแล้วจู่ๆซาลาคุได้ทักมาบอกว่ามีเรื่องด่วนรีบตรวจสอบไอเทมในเกมเร็วบักคาโซก็งานการไม่ทำแม่งแล้วเข้าเกมเลยแล้วกันและตัดภาพมาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งซาลาคุกับคาโซก็ตื่นเต้นมากนี่เห็นหรือยังอาวุธพวกนั้นเห็นทีแรกก็ขนตูดลุกเลยเฮ้ยไม่ใช่อาวุธพวกนั้นเห็นทีแรกก็ขนลุกเลยละแต่ก็โดนเจเพนดาบฝันว่าดูเหมือนว่าหุ่นลบกับเกราะเสริมพลังแบบพิเศษนั้นจำเป็นต้องใช้แหล่งพลังงานที่เรียกว่า Eternal Actor เหนือมาตรฐานแต่ก็ไม่รู้จะไปหามาแต่ไหนส่วนอาวุธจะใช้งานได้ก็ต่อเมื่อสวมเกราะเสริมพลังเท่านั้นบักคาโซก็บอกว่าฉันมีนะ Eternal Actor เหนือมาตรฐานน่ะเพราะฉันเอาแต่สู้กับกีเลนเลยได้เป็นของรางวัลน่ะแต่เจ้าสิ่งนี้เหมือนจะเสียหายอยู่เนี่ยสิแถมยังหาร้านซ่อมไม่ได้อีกบักซาลาคุก็พูดขึ้นมาว่าอาจจะมีทางซ่อมก็ได้นะแต่มันเกี่ยวกับยูนิคซี่นาริโอเลยนำทางได้ยากนะเพราะงั้นอยากให้ฝากไอเทมนั้นไว้กับฉันคาโซก็ตอบตกลงแต่ว่าต้องบอกเงื่อนไขที่ทำให้เกิดยูนิคซี่นาริโอที่นายปิดบังมาซะทางด้านเจเพนนั้นคิดว่าในแชงกิล่าฟอนเทียนั้นข้อมูลยูนิคมีค่าสูงมากแต่เพื่อแสดงความจริงใจซาลาคุเลยยอมบอกว่ากรณีของฉันนั้นเลเวลต่ำกว่า20ฉันเจอกับยูนิคมอนเตอร์โดยบังเอิญสู้กับไลคาออนพิชิตลาตีแบบโนดาเมจ5 นาทีโจมตีไลคาออนพิชิตลาตีติดคิด้วยอาวุธวอลปานมากกว่า200 ครั้งจนเป็นแบบนี้ตัวฉันที่ทำแบบนั้นได้ไม่ว่าใครก็ทำได้คาโซก็บอกว่าโอ้ยเอาไปเลยใครจะไปทำได้กันเจเพนก็บอกว่าเชื่อต่อให้พระเจ้าสามหำเข้ามาช่วยก็ทำไม่ได้หรอกนะยะฟังแล้วเข็ดเขี้ยวและเจเพนได้ขอไอเทมที่ฝากไว้กับซาลาคุคืนเป็นตาช่างเจเพนก็บอกว่าตาช่างแห่งความเท่าเทียมนั้นไม่สามารถถือครองได้เพราะเป็นไอเทมของ NPC เจเพนเลยมัดจำกับ NPC ด้วยการเอาอาวุธหลักไปฝากไว้แถมตาช่างนั้นยังสามารถเอาไอเทมที่ถวายไปกลับคืนมาได้
ทำให้เจเพนต้องเสียเลเวลไป 40 เลเวล สาเหตุที่เจเพนต้องทำแบบนี้ ไม่งั้นจะโดนบทลงโทษของ PK ยึดของทั้งหมด ส่วนของรางวัลที่เจเพนได้มา มีหนังสือกับดอกไม้ประดับแห่งคำภาวนาอันแสนไกล และกุญแจอีเวนโทเลีย ดูเหมือนเรา3คนจะได้ไอเทมต่างกันไปนะ จากนั้นเจเพนได้ชวน พวกเรา3คนมาตั้งแค้นกันไหม การต่อสู้ครั้งนี้ทำให้ฉันเข้าใจนะสิซาลาคุก็ถามว่าเรื่องอะไรหรอ ยูนิคมอนเตอร์ทำเงินได้ พวกเขาจึงได้เริ่มเป่ายิงตบกันอย่างสูสีดูเดือด แต่สุดท้ายเจเพนก็แพ้ เพราะงั้นหัวหน้าแคนคือเทนชิคเกิลครับ แล้วชื่อแคนก็คือวูฟกัง โดยแคนของพวกซาลาคุนั้นเป้าหมายหลักๆ คือการล่ายูนิคมอนเตอร์ แล้วความชิบหายก็ได้มาเยือน ดันมีคนโผล่มาในร้านถามว่า เอ้นี่พวกนาย ฉันกำลังตามหากลุ่มคน3คนที่จัดการยูนิคมอนเตอร์ได้ ชื่อว่าอาร์เธอร์เพนชิคอนโอ้ยคัตโซซันลาคุพวกซันลาคุก็แบบ อ้าวเฮ้ยไปโกลาเดอร์ฮัมเดอร์งานนี้ก็ทางไผ่ทางมัน ต่างคนก็ต่างวิ่งกันสับตีนแตก แล้วก่อนที่พวกเขาจะแยกทางกันคัตโซก็บอกว่าจะไปเก็บเลเวลเพราะอีวิลฟอร์สทำให้เลเวลลดลง ส่วนเจเพนนั้นก็จะไปคืนตาช่างกับคิดเลี่ยงตาสัญลักษณ์แคนทางด้านซันลาคุเองก็จะไปจัดการเรื่องรีแอคเตอร์ จากนั้นซันลาคุก็ได้ไปประสานสกิลกับพี่เอรุที่จริงก็กล่าวว่าจะมาหาลูกพี่แวดแล้วเอาของให้ซ่อมแต่เหมือนลูกพี่แวดจะไม่อยู่ซันลาคุเลยไปขอให้พี่บีช่วย แต่พี่บีก็บอกว่าไม่ไหวต้องเป็นช่างปรมาจารย์โบราณเท่านั้นซันลาคุเลยคิดว่าคงต้องหยุดเรื่องรีแอคเตอร์ไว้ก่อนแล้วไปปั้นสกิลที่ผสมมาแล้วกันแต่ซันลาคุได้เอะใจกับคำว่าปั้นจริงสิถ้าไม่มีปรมาจารย์ช่างโบราณก็ให้พี่บีเป็นแทนยังไงล่ะพี่บีก็บอกว่าอย่ามาดูถูกปรมาจารย์ช่างโบราณนะมันไม่ใช่อะไรที่เป็นกันง่ายๆนะแต่ฉันไม่ได้บอกให้เป็นเหมือนลูกพี่แวดสักหน่อยไม่ลองเข้าท้าทายดูล่ะปรมาจารย์ช่างโบราณนะที่พูดอยู่นี้ก็เพราะว่ามีโอกาสอยู่แน่นอนว่าฉันจะให้ความร่วมมือด้วยบักซาลาคุพูดมาขนาดนี้แน่นอนครับว่าพี่บีเอาด้วยโอ้โหอันหน่อยไว้แล้วก็ผมลืมบอกกุญแจอินเวนทอเรียที่พวกซาลาคุได้มามันเชื่อมต่อกันทั้ง3คนต่อจากการเป็นปรมาจารย์ช่างโบราณเพื่อการนั้นพวกเขาจึงได้ออกเดินทางไปตามหาวัตถุดิบกับไอเทมที่ลูกพี่แวดต้องการซึ่งการเดินทางครั้งนี้พี่บีก็จะไปด้วยกันแต่บักซาลาคุก็กังวลว่าจะพังตัวยังไงเนี่ยพี่บีก็บอกว่าเดี๋ยวจะแสดงให้ดูวิชาการปลอมตัวของพวกเราเอาเลยเอมุหายหน้าจนกลายเป็นเสื้อขนสัตว์กับผ้าพันคอซาลาคุก็แบบเอาที่มึงสบายใจ ส่วนพี่บีก็ดีละไปเลยมนุษย์ไก่จากนั้นพวกซาลาคุได้มุ่งหน้าไปเมืองที่4โฟเทียเพื่อเตรียมอุปกรณ์ที่มีพลังศักดิ์สิทธิ์เพราะหุบเขาวิญญาณโบราณที่พวกซาลาคุจะไปนั้นมีผู้เสียชีวิตมากมายรวมถึงมอนเตอร์ด้วยทำให้แพร่กระจายไอพิษออกมาไปทั่วเหมือนคำสาปนั่นเองและในที่สุดพวกซาลาคุก็ได้มาถึงหุบเขาวิญญาณโบราณพี่บีก็ถามว่าทำไมบรรยากาศรอบๆตัวนายสะอาดจังอะบักซาลาคุก็บอกว่าพอมาร์กิ้งของไรเขาอ่อนยังไงล่ะจะเวทมนต์หรือคำสาปก็ทำอะไรไม่ได้แต่ว่าจู่ๆได้มีมอนเตอร์ไวเบิร์นซอมบี้โผล่มาแต่พอเห็นมาร์กิ้งแล้วก็วิ่งหนีพี่บีถึงกับโหนั่นก็เป็นผลของมาร์กิ้งเหรอก็คืออย่ามายุ่งกับเหยื่อของจักรพรรดิพิชิตลาตรีสินะและพวกซาลาคุก็ได้เดินทางต่อซาลาคุก็บอกว่าจะว่าไปลืมเช็คสเตตัสของพี่บีเลยต่อสู้ได้ใช่ไหมพี่บีถึงกับของขึ้นว่าไงนะนายดูถูกฉันอยู่สินะทว่าในตอนนั้นเองศัตรูหายากได้ปรากฏตัวออกมาเจเนรันดูลาฮานผมขอเรียกดูลาฮานแล้วกันฉันใดนั่นเองเจ้าดูลาฮานได้พุ่งตรงเข้ามาหาพวกซาลาคุบักซาลาคุก็ได้เข้าป่าดาบกับเจ้าดูลาฮานไปก่อนหนึ่งทีและใช้สกิลจันทากระจกวาลีจนทำให้เจ้าดูลาฮานตกจากหลังม้าจนได้และซาลาคุได้เสริมพลังโจมตีด้วยสกิลอิกนิชั่นจากนั้นซาลาคุก็โจมตีด้วยสกิลแฮนด์ออฟฟอร์จูนตามด้วยอยู่ๆซาลาคุก็ได้ออกเอมุจังมาเป็นปืนเอมุจังก็บ่นว่าใช้งานกันโหดมากเลยค่ะคุณซาลาคุส่วนบักซาลาคุเอมุยิงเลยเมจิกเอ็ดสุดท้ายพี่บีได้ลาดน้ำมนต์ใส่คอนและโจมตีด้วยสกิลไททันบัสแล้วเจ้าดูลาฮานก็ได้ถูกจัดการแถมมีของดอกอีกด้วยเป็นดาบตัดหัวของเจ้าเจเนรันดูลาฮานส่วนสกิลหากโจมตีเล็งไปที่หัวจะได้รับการเสริมดาเมจแต่ตอนนี้เสี่ยงสภาพโดนสนิมแดก
ซาลาคุก็คิดว่าเอาไปสั่งกิโลขายซะบ่ในตอนนั้นเองพี่บีก็บอกว่าขอยืมดูหน่อยอย่างที่คิดดาบเล่มนี้ยังไม่ตายไว้กลับไปฉันจะทำให้เป็นสภาพเดิมเอง จากนั้นบักซาลาคุก็ได้เช็คสเตตัสพี่บีเลเวล 98ว้าวไม่น่าหรอกถึงแข็งแกร่งพี่บีก็บอกว่าเป็นความแข็งแกร่งที่ได้มาจากประสบการณ์ตีเหล็กนะถ้าเป็นประสบการณ์การต่อสู้ฉันแพ้นายนะซาลาคุก็พูดขึ้นมาว่าเห็นแบบนี้แล้วน่าจะกวนตีนบ่อยๆไม่ได้ไม่งั้นโดนต่อยคอหักแน่เฮ้ยนี่คิดว่าฉันเป็นคนยังไงกันเนี่ยเอาละงั้นไปกันเถอะรีบไปหาบอสกันดีกว่าพอเดินมาได้สักพักซาลาคุก็บ่นว่านี่พวกเธอเดินเองกันไม่เป็นหรือไงพี่บีก็บอกว่ามันประหยัดน้ำศักดิ์สิทธิ์พอดีอ้าวเดินได้แล้วระหว่างนั้นซาลาคุก็เกิดสงสัยเหนือหมอกมีอะไรทำไมไม่ปีนขึ้นไปเอมุจังก็บอกว่าด้านบนของหุบเขาวิญญาณโบราณมีมอนสเตอร์สุดน่ากลัวอย่างคริสตัลสกอร์เปียนอยู่เต็มไปหมดเลยค่ะพี่บียังบอกอีกว่าคริสตัลสกอร์เปียนจะโจมตีเป็นกลุ่มแม้แต่ฉันก็เอาไม่อยู่แล้วในที่สุดพวกเขาก็ได้มาถึงพื้นที่บอสแฮมเม่งลีดปีศาจกระดูกพิษขับขานบักซาลาคุก็เกิดอาการหิวแสงขึ้นมาวิ่งฝ่าเข้าไปตีบอสแต่ตีไม่เข้าพี่บีเลยด่าไปว่าหัวลานลื่นคู่เจ้านี่น่ะถ้าไม่ใช่ของศักดิ์สิทธิ์ก็ตีไม่โดนหรอกแต่ซาลาคุก็ไม่มีการโจมตีศักดิ์สิทธิ์เลยสักอันในตอนที่สถานการณ์กำลังย่ำแย่นั้นพี่บีก็นึกไอเดียออกแล้วบอกให้ซาลาคุช่วยถ่วงเวลาให้ทีซาลาคุกับเอมุจังจึงได้ร่วมมือกันเพื่อถ่วงเวลาเจ้าลีดเอาไว้สักพักจนซาลาคุถามว่าเฮ้ยพี่บีต้องถ่วงเวลาอีกนานไหมส่วนพี่บีก็กำลังซ่อมอาวุธด้วยน้ำศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าทันใดนั้นเองเจ้าลิศก็ได้แยกร่างออกมาเป็น7 ตัวแถมแต่ละตัวนั้นมีอาวุธที่ไม่เหมือนกันอีกด้วยแต่แล้วในที่สุดพี่บีก็ได้โยนอาวุธให้กับซาลาคุพี่บีก็บอกกับซาลาคุว่าถึงจะเป็นงานโลกก็เถอะถ้าเป็นเจ้านี่ต้องฉายฟันยมมาทูตเป็นชิ้นๆได้แน่แต่ว่ามันเบาบางหน่อยฉายงานได้8 ครั้งเท่านั้นไม่งั้นดาบจะหักปักเมียเพื่อนในตอนนั้นเองเจ้าลีดก็ได้เริ่มขับขานร้องเพลงฮึมหอมอะไรก็ไม่รู้หลอนชิบหายแต่ว่าณตอนที่เสียงขับร้องนั้นได้จบลงเจ้าลีดก็ได้เริ่มโจมตีซาลาคุอย่างบ้าคลั่งส่วนทางด้านซาลาคุเองก็อยากทดสอบอะไรบางอย่างโดยการใช้สกิลดิฟสเต็ปเพื่อล่อการโจมตีของเจ้าลีดที่ถือธนูให้โดนกันเองในตอนนั้นร่างหลักก็สะดุ้งตามไปด้วยทำให้ซาลาคุสังเกตเห็นว่าร่างแยกแชร์เลียดกับร่างหลักอยู่ซาลาคุจึงได้บอกแผนเอมุกับพี่บีแบบรวบลัดและซาลาคุก็ได้โยนพี่บีออกไปจากนั้นซาลาคุก็ได้เปิดใช้งาน3 บัฟโอเวอร์ฮีทคลายแม็กบูทไนโตเกนแถมยังมีการเสริมดาเมจด้วยดาบตัดหัวด้วยบัฟทั้ง4อย่างนี้ทำให้ซาลาคุโจมตีร่างแยกของเจ้าลีดทีเดียวตายส่วนเอมุจังก็ขอยิงเวทสนับสนุนซาลาคุพี่บีถึงกับตกตะลึงถึงจะบอกว่ามีเอมุคอยสนับสนุนก็เถอะแต่ศัตรูขนาดนั้นยังหลบการโจมตีและสวนกลับไปได้อีกสมกับที่จัดการเผ่าพันธุ์สุดแข็งแกร่งได้จริงๆแล้วในที่สุดร่างแยกของเจ้าลีดก็ได้ถูกซาลาคุจัดการจนหมดเหลือแค่ร่างจริงกับการโจมตีอีก2 ครั้งจู่ๆซาลาคุก็ได้โยนเอมุจังออกไปและให้เอมุจังยิงเวทโจมตีใส่เจ้าลีดและนั่นก็ทำให้เจ้าลีดติดสตันไปชั่วขณะหนึ่งซาลาคุก็ได้ฉายจังหวะนั้นโจมตีด้วยสกิลโกอิงเพียสถึงกระนั้นก็ยังไม่สามารถโค่นเจ้าลีดลงได้แต่ว่าซาลาคุก็ได้แบกพี่บีมาและกระโจนเข้าไปหาเจ้าลีดส่วนพี่บีก็ใช้สกิลฟอร์เทสเบเกอร์โจมตีซ้ำเข้าไปที่ดาบตัดหัวจนทำให้สามารถชนะเจ้าลีดมาได้และเอมุจังก็ได้ตกลงมาใส่หัวซาลาคุเกือบตายซาลาคุก็บอกว่ายายบ้าถ้าเกิดฉันตายขึ้นมาจะทำยังไงคนที่โยนฉันขึ้นไปก็คือคุณซาลาคุนี่คะส่วนของดาบที่ซาลาคุได้มานั้นมีแต่ไสยเวทเลยไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่พี่บีก็บอกว่ารีบไปได้แล้วเฮ้ยแล้วในที่สุดพวกเขาก็ได้มาถึงเมืองเอโดพี่บีก็บอกว่าขอกลับแลบบิดก่อนนะจะไปซ่อมดาบทางด้านซาลาคุเองก็อยากสำรวจเมืองเลยบอกให้เอมุจังไปสแตนบายรอที่แลบบิดเอมุจังก็บอกว่าแต่ห้ามทำอะไรบ้าบินเด็ดขาดเลยนะคะรู้แล้วนะฟังนะคะห้ามทำเรื่องบ้าบินฉันไม่เป็นไรนะรีบไปเถอะพอพวกพี่บีกลับไปแล้วบักซาลาคุก็หัวล้อคนเดียว
แน่นอนครับหัวลานลื่นคู่สารคุก็ได้กลับไปที่หุบเขาวิญญาณโบราณเพื่อที่จะเผชิญหน้ากับคิตตันสกอร์เปียนบักสารคุจึงเริ่มปีนหน้าผาขึ้นไปจนถึงชั้นบนสุดหน้าผาลังคิตตันทว่าในตอนนั้นเองคิตตันสกอร์เปียนได้วิ่งเข้ามาจู่โจมสารคุทันทีแล้วพอเจอตัวเดียวมันก็มาเพิ่มอีกหลายสิบตัวบักสารคุก็โดนลุมจนตายห่านมารีสปอนเกิดใหม่เจอเอมูจังที่รู้ว่าซันลาคุแอบไปสู้กับคิสซาสกอร์เปียนเลยบ่นใหญ่สวดน้ำมนต์ใหญ่ให้ซันลาคุเลยเอาแครอทมาฝากเอมูจังเลยหุบปากทันที อร่อยมากเลยค่ะ จากนั้นซันลาคุก็ยังไม่ยอมแพ้กะจะไปอีกรอบพอรอบแรกเหมือนจะเห็นของดีรอบที่สองซันลาคุได้สเตลไปอย่างเงียบๆเพื่อไปหาคิตตันที่คาดว่าน่าจะเป็นของเลเลยหยิบอีเต๋อขึ้นมาซันลาคุที่กำลังจะจามอีเต๋อดันไปโดนแร่ข้างๆการกระทบกระแทกของแร่กับอีเต๋อทำให้เกิดเสียงดังทำให้พวกคิตตันสกอร์เปียนแห่กันมาซันลาคุก็ได้รีสปอนเกิดใหม่เอมูจังก็บอกว่าเอ๊ะคราวนี้มาไวหน้าดูเลยนะคะ แต่ว่าซันลาคุได้อวดของที่ได้มาเป็นคริสตัลฟ้าอารอนคาเลสเหมือนจะเป็นของแลซะด้วยซันลาคุก็คิดว่าของแลก็ได้มาแล้วเลยกะว่าจะพักสักหน่อยแต่ว่าก่อนที่ซันลาคุกำลังจะหลับกลับคิดขึ้นมาได้ว่าในตอนที่เราหลบตอนนั้นคริสตัลสกอร์เปียนชนกันจนเปลือกแตกแล้วนั่นก็ทำให้ซันลาคุอยากกลับไปหาคริสตัลสกอร์เปียนอีกครั้งซึ่งครั้งนี้ซันลาคุมีแผนรับมือคือล่อให้คริสตัลสกอร์เปียนชนกันจนเปลือกแตกแล้ววาร์ปหนีเข้าไปในกุญแจเก็บของอินเวนทอเรียจากนั้นก็กลับออกมาพอซันลาคุกลับออกมาคิดซันสกอร์เปียนก็ไม่อยู่แล้วซันลาคุเลยได้เก็บของสบายใจวู้ฮู้รวยจากนั้นซันลาคุก็ได้ฟาร์มจนมานาเกือบหมดวาร์ปได้อีกแค่ครั้งเดียวแต่ว่าของดอกที่ซันลาคุได้มาเหมือนจะยังขาดเหล็กในของคิดซันสกอร์เปียนอยู่ทว่าจู่ๆคิดซันสกอร์เปียนก็ได้โผล่มาณตอนนั้นซันลาคุได้เข้าปะทะกับคิดซันสกอร์เปียนแบบ1 ต่อ 1โดยเน้นการโจมตีไปที่เหล็กในแต่ว่าไม่ว่าจะโจมตีกี่ครั้งต่อกี่ครั้งเหล็กในของคิดซันสกอร์เปียนมันก็ไม่มีรอยร้าวเลยแม้แต่นิดเดียวแต่แล้วพวกคิดซันสกอร์เปียนที่เหลือก็ได้แห่กันมาซันลาคุจึงใช้โอกาสนั้นหลอกล่อให้โจมตีไปที่เหล็กในของคิดซันสกอร์เปียนและซันลาคุได้วาร์ปหนีเข้าไปในกุญแจเพื่อหลบการโจมตีแล้ววาร์ปกลับออกมาส่วนเหล็กในที่โจมตีกันเองก็เกิดรอยร้าวซันลาคุจึงได้โจมตีด้วยสกิลโกอิงเพียสจนทำให้เหล็กในของคิดซันสกอร์เปียนหลุดออกมาได้ในที่สุดแต่ว่าเหล็กในนั้นก็กระเด็นออกไปไกลเหลือเกินสรุปก็คืออดแดกจนตายห่านซันลาคุก็โดนกระทืบจนรีสปอนเกิดใหม่กลับมาหาเอมูจังซันลาคุก็หัวร้อนตาเหลือกตาดำพระถังซัมจั๋มยอมรับไม่ได้ถึงอย่างนั้นเพื่อปลอบใจซันลาคุเลยจะเอาวัตถุดิบที่ได้มาไปอวดพี่บีพี่บีจะต้องเชิดชูบูชาฉันพี่บีที่ได้เห็นวัตถุดิบถึงขั้นตาเหลือกตาสวดจนลืมพวกซันลาคุบักซันลาคุเลยตะโกนใส่หูพี่บียังไงเงางับงั่งวัตถุดิบพวกนี้เอาไปทำอะไรได้บ้างพี่บีก็บอกว่าจำเป็นต้องเรียกผู้เชี่ยวชาญด้านการสร้างเครื่องประดับจากอัญมณีจิวเวลเลอร์พี่บีก็ได้เรียกหาเฮ้ยไอ้บ้ามิดแล้วก็ได้มีรองหัวหน้าหน่วยมือปืนรองเท้าบูทอารามิดก็ได้โผล่มาผมขอเรียกว่าพี่มิดละกันพี่มิดนั้นดูจากทรงแล้วน่าจะเป็นลักข้างเดียวเพราะว่าอารามิดมีการเรียกพี่บีว่ายังไงจะสาวหน่อยแต่ก็โดนพี่บีกระทืบไอ้บ้ามิดถามบ้าอะไรวะเนี่ยจากนั้นพี่มิดได้ถามว่ามีธุระอะไรกับอารามิดผู้นี้กันสาวน้อยเอ๋ยพี่บีก็บอกว่าฉันอยากขอร้องให้เจลเวลเลอร์ของพวกนายช่วยทำเครื่องประดับให้หน่อยแล้วก็อัญมณีพวกนี้เขาเป็นคนหามาได้อีกอย่างอย่าเข้าใจว่าเป็นมนุษย์ธรรมดาล่ะเขาได้รับการยอมรับจากจักรพรรดิลาตรีเป็นคนจัดการผู้ปกป้องสุสานเวเธอร์เอมอนได้แถมเป็นลูกน้องของพ่ออีกด้วยไอพิมิดก็ยังไม่เชื่อเลยโจมตีซันลาคุทีเผลอแต่ซันลาคุก็รีเฟกไว้รุ่นหลบมาได้แบบเฉียดฉิวทำให้ไอพิมิดเชื่อขึ้นมาว่าซันลาคุเป็นคนที่ไม่ธรรมดาจริงๆและก่อนที่ไอพิมิดจะไปมีหยอดพี่บีเล็กน้อยจูบที่มือสักหนึ่งบทเพลงพี่บีถึงกับขนเข่งลุก
จะกระดีส่วนไอพิมิตรก็รีบวาร์ปหนีเอาของไปส่งไม่งั้นโดนกระเทิบถ้างั้นไว้เจอกันใหม่จากนั้นซาลาคุก็เหนื่อยแล้วขอตัวไปนอนก่อนพอออกเกมมาเจเพนกับคัสโซได้ทักมาว่ามีคำถามถึงซาลาคุตอนนี้นายอยู่ที่ไหนแต่บักซาลาคุก็เมินนอนต่อเลยละกันเช้าต่อมาซาลาคุก็ยังเมินพวกเจเพนกับคัสโซต่อซาลาคุก็กะจะออกเดินทางไปที่ถนนเศษซากแห่งความรุ่งเรืองซึ่งการเดินทางครั้งนี้ไอพิมิตรก็จะตามไปด้วยพอหลังจากที่ไอพิมิตรเอาเรื่องของซาลาคุไปบอกกับราชาแห่งแคสซีบักซาลาคุจึงได้รับความสนใจเป็นอย่างมากพี่บีก็เตือนกับซาลาคุว่าฮันเน่อาจจะได้เจ้าสาวเป็นแวร์วูฟหรือไม่ก็ลิซาร์ดแมนก็ได้นะถ้าไม่ระวังให้ดีอาจจะเกิดสงครามขึ้นได้เอาละไอ้บ้ามิดเตรียมตัวไปด้วยกันได้แล้วพวกเขาก็ได้มุ่งหน้าไปที่เมืองเอโดและการปลอมตัวครั้งนี้ก็เรียกได้ว่าสัมมาเลเทเมามากเอมูจังก็แปลงร่างเป็นมนุษย์พี่บีกับไอพี่มิดก็เข้าไปอยู่ในผ้าคลุมของซาลาคุขยึกขยือเหมือนบักซาลาคุชักว่าวอยู่ตลอดเวลาเฮ้ยไม่ใช่แล้วในระหว่างที่กำลังเดินอยู่นั้นก็โดนสาวน้อยเวทมนต์เสียงเข้มเข้ามาทักสาวน้อยเวทมนต์คนนี้ดูเหมือนจะดูออกว่าซาลาคุเป็น1 ใน 3ของผู้ที่จัดการโดยเธอเอมอนแถมยังเป็นหัวหน้าแคนแห่งการวิเคราะห์เคียวจุหรือศาสตราจารย์ไอ้คุณศาสตราจารย์เนี่ยทำการวิเคราะห์โลกของแชงกิล่าฟอนเทียมาทุกวันเรียกได้ว่ามีข้อมูลไม่น้อยทำให้ซาลาคุเกิดสนใจขึ้นมาแถมส่งคำขอเป็นเพื่อนกับซาลาคุอีกศาสตราจารย์ได้กล่าวขึ้นมาว่านี่ซาลาคุคุงไม่สนใจมาเปิดเผยความจริงของโลกกับพวกเราหน่อยเหรอก็จบไปแล้วสำหรับเรื่องแชงกิล่าฟอนเทียเมื่อนักล่าเกมขยะถาสู้ในเกมไทยแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ถึง25ไลค์ด้วยถือสวัสดิ์ตอนละไลค์นอและนี่ก็เป็นเบื้องหลังเล็กๆน้อยๆนะครับพี่มิตรนั้นดูจากทรงแล้วน่าจะเป็นรักข้างเดียวเพราะว่าอารามิดมีการเรียกพี่บีว่าสาวน้อย